สวัสดีครับวันนี้ก็14ตุลานะครับที่อเมริกาตอนนี้9:16 นาทีตอนเช้านะฮะอากาศก็กำลังเย็นสบายเลยนะแต่แดดออกเยอะแยะไปหมดนะครับคุณเพียวที่บอกว่าไม่ได้ทำงานตลอดทั้งสัปดาห์เลยก็เมารถอยู่ทั้งสัปดาห์เนาะน่าจะสนุกดีนะครับเวลาที่ทำงานแบบเป็นอิสระจากเวลาออฟฟิศอืมกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์ของตัวเองเลยหรือเปล่าไม่ได้กำหนดเลยครับเพราะว่าปกติผมชอบทำงานอยู่แล้วก็ไม่ได้หยุดนะครับ ถ้าเราไลฟ์ทุกวันนะครับก็โอเคดีนะผมก็สนุกดีเหมือนกันเพราะว่ามันได้หาความรู้แล้วก็แต่ละวันเราก็ได้อ่านในสิ่งที่เราอยากจะอ่านใช่ไหมงานวิจัยตัวไหนที่เราชอบเราก็อ่านเนี่ยมีเวลาเยอะดีกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วผมก็ไม่ได้ชอบหยุดอยู่เฉยๆด้วยอยู่แล้วเป็นธรรมดาถ้าหยุดก็ไปยิมหรือไม่งั้นก็ฟังอะไรสักอย่างนะครับมันก็สนุกดี ตอนนี้ก็แน่นอนข่าว drama ต่างๆที่ประเทศไทยก็เยอะแยะเต็มไปหมดเนาะเมื่อคืนนอนไปก่อนยังไม่ได้ไปนั่งดูรายการต่างๆที่เขาจัดเลยนะก็คงจะต้องไปนั่งตามดูตอนที่หลังจากไลฟ์เสร็จว่างๆก็มาฟังดูนะครับแล้วสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับอ่าทานมื้อเย็นดีก็ทานให้อร่อยนะครับเล็บเหลืองจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันก็ขึ้นกับสาเหตุว่าทำไมมันถึงเหลืองนะครับบางคนสูบบุหรี่เล็บก็เหลืองได้นะครับก็มีปัญหาถูกไหมครับบางคนที่มันเหลืองมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีการติดเชื้ออยู่ที่เล็บอันนั้นก็แย่ได้เหมือนกันทำให้เล็บมันลักษณะผิดรูปไปก็หลุดไปนะครับบางคนก็เพราะสีต่างๆแต่ว่ามันจะมีโรคหนึ่งชื่อโรคเล็บเหลืองภาษาอังกฤษตรงตัวเลยครับ Yellow Nail Syndrome โรคเล็บเหลือง ซึ่งโรคนี้เนี่ยมันจะเป็นความผิดปกติทางหลอดน้ำเหลืองของเรานะครับเป็นโรคทางจริงๆเป็นโรคปอดโรคหนึ่งนะที่หมอโรคปอดทุกคนจะต้องรู้จัก Yellow Nail Syndrome นะฮะคือมันอาการแรกเริ่มของมันเนี่ยหมอโรคปอดส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้มาด้วยโรคปอดตอนแรกที่มาเนี่ยก็จะมาด้วยอาการเล็บเนี่ยมันไม่ค่อยงอกเท่าไรมันงอกช้าเนี่ยปกติคนเนี่ย สักอาทิตย์2 อาทิตย์เล็บมันก็ยาวใช่ไหมพวกนี้เนี่ยเป็นเดือน2เดือนยังไม่ยาวเลย3เดือนก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วมันก็หลังจากนั้นก็เริ่มกุดสั้นเริ่มมีการผิดรูปเริ่มหนาตัวขึ้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าน้ำเหลืองมันคั่งนะพอมันคั่งมากๆเนี่ยมันไม่ใช่คั่งแค่ตรงเล็บอย่างเดียวมันก็ไปคั่งที่ปอดด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยปอดก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาคือเป็นเรื่องของ bronchiectasis หรือถุงลมโป่งเป็นหลอดลมโป่งพองนะครับ ก็จะเป็นเรื้อรังพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ทางเดินน้ำเหลืองในร่างกายก็จะผิดปกติไปหมดนะนี่ก็เป็นโรคหนึ่งที่ทำให้เป็นเล็บเหลืองแล้วมันอันตรายด้วยก็มีการรักษาบางอย่างที่เราต้องทำในคนไข้กลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวค่อยอ่านสรุปที่บอสพอออกโหนกระแสและ The Standard The Standard ก็กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับลองไปดูก่อนก็ได้ครับแล้วดูเสร็จปุ๊บมาเล่าให้ผมฟังด้วยผมขี้เกียจไปนั่งดูทั้งอันนะ กลืนน้ำลายแล้วเจ็บหูขวาเกิดจากอะไรก็มันอาจจะมีการติดเชื้อที่หูข้างขวาของคุณก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมีความผิดปกติของท่อที่เชื่อมระหว่างหูกับจมูกก็คือท่อ Eustachium นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันผิดปกติไปก็มีการปรับความดันที่มันไม่เหมาะสมก็จะมีอาการปวดได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะต้องไปตรวจนะครับจะได้รู้ว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าเกิดเรามาเฉยๆเราตอบไม่ได้ว่าต้องเป็นยังไงนะ คุณเจเจได้ผ่านระยะประชิดกับบอสหลายคนเฮ้ยเดี๋ยวเจเจนี่เป็นบอสเจเจหรือเปล่าวะเนี่ยบอสเจเจหรือเปล่าหรือเป็นพ่อขายใครสักคนหรือเปล่านะเรากำลังต้องต้องเกาะกระแสเนาะตอนนี้เขาก็เนี่ยบอสทุกคนก็ออกมาใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเป็นบอสเจเจแล้วพ่อขายทั้งหลายแหล่เนี่ย20กว่าคนก็คงจะต้องมีการมาให้สัมภาษณ์อะไรสักอย่างใช่ไหมครับอืม โรคยิ้มย้ำคิดย้ำทำแก้ยังไงต้องใช้ยาครับต้องใช้ยาแล้วก็การทำจิตบำบัดกับหมอทางด้านจิตเวชนะโรคย้ำคิดย้ำทำนี่ก็เป็นกันเยอะบางคนเป็นน้อยถ้าเป็นน้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรรักษาด้วยตัวเองก็ได้แต่ถ้ามันเป็นเยอะจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้เลยเช่นแบบล้างมือตลอดเวลาโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องล้างแล้วล้างจนมือมันลอกเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลหาจิตแพทย์รักษานะครับ ขอบคุณคุณ Wonder Wishy นะครับคุณก้อยๆนะครับที่ส่งสติกเกอร์มาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังใหม่นะครับอืม
เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นบอสเจเจจริงหรือเปล่าเนาะ วันโคลัมบัส for Indigenous Tribe ใช่ไหมฮะผมก็ไม่ได้ไปติดตามอะไรวันพวกนี้เนาะแม่เป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบกินยาแล้วหายแล้วเป็นขึ้นมาอีกเพราะว่ามีขึ้นใหม่ก้อนใหม่ๆจะกดไม่เจ็บไม่มีอาการอื่นๆถ้าไม่กดก็ต่อมน้ำเหลืองอักเสบมันต้องเจ็บนะถ้ามันไม่เจ็บเนี่ยก็แปลว่ามันไม่ใช่อาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบครับแต่ถ้าเกิดมันโตแข็งนะครับแข็งแล้วไม่เจ็บเนี่ยกดแล้วมันแข็งมากเลยมันเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้เลยไอ้นี้ต้องระวังโรคมะเร็งต้องไปตรวจนะฮะ หรือถ้ามันเป็นเยอะๆแล้วเรากังวลเนี่ยกลับไปตรวจใหม่เลยอาจจะต้องตัดต่อมน้ำเหลืองมาตรวจว่ามันเป็นอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับเช้ามืดไอแห้งทุกวันความเสี่ยงอะไรไหมครับการไอแห้งมันไม่ได้เป็นความเสี่ยงอะไรหรอกแต่อะไรที่ทำให้ไอแห้งนั่นน่ะคือปัญหานะครับเช่นคุณอาจจะแพ้อะไรสักอย่างในตอนเช้าก็ได้นะครับหรือแพ้อากาศหรือบางคนมีกรดไหลย้อนนอนมาทั้งคืนตื่นมาตอนเช้ามันขมๆคอแล้วไออันนี้ก็ต้องไปแก้ไขที่ตัวต้นเหตุนะครับ ที่อเมริกาก็หยุดนะครับแต่ว่าโรงพยาบาลก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับโรงพยาบาลจะไม่มีวันหยุดนะครับขอบคุณคุณจุงนะครับที่ส่งฮาร์ t มีมาให้นะ MK26 ไม่ต้องบอกหรอกครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องนี้นะฮะเรื่องซามทั้งเรื่องเลยนะครับเอฟเฟกต์ของซามเหมือนกันทุกตัวจะมากจะน้อยเหมือนกันหมดทุกตัวนั่นก็คืออันทะฝ่อนะครับซามเนี่ยทำให้อันทะฝ่อแน่นอนบางคนก็ใช้ไปแล้วก็มีความเกรี้ยวกราดมากกว่าปกติค่าการทำงานของตับก็สามารถผิดปกติได้เหมือนกันนะฮะหรือแล้วแต่ซามชนิดบางอันถ้าเป็นพวกแอนเดอรีนเนี่ยก็บางคนก็จะมีมองภาพแล้วเห็นเป็นสีเหลืองๆนะครับ ไม่ใช่ฟ้าเหลืองนะครับแต่ว่าทุกอย่างเหลืองหมดเลยนะฮะนั่นแหละก็คือเป็นเอฟเฟกต์ของแอนเดอรีนนะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่คนตอบสนองบางคนกินโดสเท่านึงก็ไม่เกิดอะไรคนบางคนกินเข้าไปก็เฮ้ยเกิดเลยอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมใจก่อนแล้วกันถ้าจะกินมันอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นอะไรจนกระทั่งแย่ไปเลยก็มีเหมือนกันดังนั้นคุณก็ต้องไปตรวจดูดีๆแล้วกันถ้าเกิดจะกินยาตัวนี้นะครับอืม ตรวจชิ้นเนื้อที่หน้าอกต้องตรวจดูทุกกี่เดือน ถ้าตรวจชิ้นเนื้อไปแล้วเนี่ยมันไม่ต้องตรวจซ้ำแล้วครับเราเจาะออกมาตรวจก็จบแล้วครับนะไม่ต้องตรวจซ้ำแต่ไอ้ที่ซ้ำเนี่ยก็คือ Mammogram หรือไม่ก็อัลตราซาวด์หน้าอกนะครับที่ต้องทำเดินลงน้ำหนักแล้วเจ็บขาขวาเกี่ยวกับก้มตัวยืดตัวปลายเท้าหรือเปล่าเพิ่งเป็นวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณอาจจะไปลงน้ำหนักอะไรตรงนั้นผิดก็ได้นะครับอาจจะมีการอักเสบอยู่ก็อย่าเพิ่งไปลงน้ำหนักมันแล้วกันนะฮะ ไปหาหมอมาแล้วได้ตรวจเรียบร้อยแล้วก็ดีแล้วครับถ้าตรวจแล้วก็สอบถามหมอให้ละเอียดเนาะให้เราเข้าใจว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรต้องทำยังไงต่อถ้าไม่หายแล้วต้องทำยังไงอีกอะไรอย่างเงี้ยนะจะได้ถามให้เข้าใจทุกอย่างนะครับอืมแม่กินข้าวไม่ตรงเวลาแสบท้องพอกินข้าวเสร็จก็ไม่หายแสบเป็นวันหนึ่งเต็มๆโรคกระเพาะหรือเปล่าก็อาจจะมีส่วนก็ได้นะครับแต่นี่มันเป็นแค่วันเดียวนะถ้ามันเป็นหลายวันค่อยว่ากันนะครับ บอสเจเจลิคคอลลาเจนไงขอบคุณครับเอาลูกโป่งไปให้บอสแล้วกันเผื่อว่าจะเอาไปเป็นลูกโป่งแบรนด์เนมนะจะสีแดงหรือสีอะไรก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับตอนนี้มีหลายคนออกมาวิเคราะห์พฤติกรรมนะของคนที่มาให้สัมภาษณ์นะฮะคือผมก็ไม่ได้ดูเป็นหรอกนะวิเคราะห์อะไรเรื่องพฤติกรรมแต่ว่าบางทีเนี่ยคนดูมันเห็นถึงความรู้สึกที่แสดงออกมาผมจะเล่าเฉพาะแบบในมุมมองผมแล้วกัน คือผมไม่ใช่นักอาชญาวิทยาที่สามารถอ่านพฤติกรรมของคนจากการเคลื่อนไหวแล้วก็การพูดต่างๆได้นะแต่ถ้าพูดรวมๆถึงความรู้สึกในการแบบมองคนสัมภาษณ์แล้วเขาพูดอะไรออกมาอันเนี้ยก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งเช่นสมมุติว่าของคุณกันตอนที่ออกมาพูดตอนนั้นน่ะในความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าเราเป็นคนนอกเรามองแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่กำลังกลัวอะไรสักอย่างอยู่กลัวมากกังวลมากนะครับเครียดมากนะ แล้วก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความมั่นใจเหมือนสมัยที่เขาพูดถ้าไม่ได้นับตอนสัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะครับก็นั่นเป็นความรู้สึกอันหนึ่งนะครับก็คือเหมือนกลัวนี่คือก็แน่นอนว่าคดีใหญ่เนาะมันก็ต้องกลัวอยู่แล้วนะมันเป็นธรรมดานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับไม่มั่นใจอะไรสักอย่างคือคงคือให้ผมเดานะพวกเนี้ยทุกคนน่ะ
ปรึกษาทนายแล้วมันใช้เวลากว่าจะออกมาใช่ไหมปรึกษาทนายมันต้องมีโพยอะไรแง่ๆอยู่แล้ว100%ไม่มีทางไม่มีอะนะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่อยู่ในโพยดูนะคือไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะแต่ว่าเท่าที่เดาท่าทางเอาตามจากที่เราเห็นน่ะคือมันไม่ลื่นไหลเหมือนในแบบเวลาที่เขาพูดหรือในละครอะมันจะแบบมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆอยู่ในตัวเองอะแล้วยิ่งแบบพอประโยคที่ ทนายยื่นแย่งไมค์ไปพูดเองอะไรเงี้ยนั่นก็ยิ่งแล้วใหญ่แสดงว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างนี่เป็นความรู้สึกของผมส่วนตัวนะที่แบบดูคร่าวๆนะครับเอ่อส่วนของคุณมินเนี่ยมินนี่คือผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้คือมีความกังวลเล็กๆน้อยๆแต่มีความรู้สึกอ่าน้อยอกน้อยใจมีความหงุดหงิดในน้ำเสียงที่พูดในสีหน้าที่แสดงออกมามันมีความหงุดหงิดอะคือเหมือนกับหงุดหงิดนี่คือแบบเฮ้ยฉันทำดีขนาดนี้อะไรนักหนาหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ประมาณว่าโดนโดนหลอกมาอีกทีแล้วแบบหงุดหงิดว่าเฮ้ยมันหลอกได้ยังไงอะไรเงี้ยคือหงุดหงิดตรงนั้นนะถ้าให้ผมเดานะ เพราะมันไม่มีเรื่องอื่นที่จะหงุดหงิดได้อีกแล้วอะมันมีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละที่จะหงุดหงิดได้นะถ้าเดาก็เดาเดาประมาณนี้นะถ้าคุณมินนี่คือหงุดหงิดสุดแล้วในบรรดาคนที่สัมภาษณ์มาทั้งหมดอะนะดูแล้วมีความจิกๆนิดหน่อยนะหงุดหงิดให้เดานะแล้วก็เรื่องของข้อมูลอะไรพวกนี้ก็เตรียมมาแต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนเดียวที่ใส่เสื้อสีขาว อันนี้ผมรู้มาตั้งนานแล้วคือไม่รู้ว่าทุกคนจะเคยคิดถึงประเด็นนี้หรือเปล่าเวลาที่คนเราออกมาพูดอะไรที่มันลำบากเราต้องการความเห็นใจเนี่ยการที่เราใส่เสื้อสีอ่อนๆน่ะมันมักจะดีกว่ามันมักจะดีกว่านะอันนี้เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งซึ่งแบบคือสมัยก่อนเขาก็ทำกันสมัยผมก็คือมีเหมือนกันถ้าอยากจะเป็นแบบจุดเด่นก็สีขาวก็ดีเหมือนกันสีอ่อนเนี่ยทำให้คนแบบรู้สึกเห็นใจได้ง่ายขึ้นหน่อยหนึ่งไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ ในเชิงจิตวิทยาก็นี่แหละคร่าวๆนะผมเดาเล่นๆเพื่อความสนุกสนานเป็นการส่วนตัวนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดเป็นคุณบอยเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดูแล้วจากการพูดจาเป็นคนที่รู้สึกผิดอย่างแท้จริงในบรรดาทั้งหมดอะที่ออกมาพูดอะนะเพราะว่าเวลาที่คุณสมมุติว่าเราจะขอโทษใครสักคนใช่ไหมเราต้องขอโทษแบบเขาพูดเฉยๆไม่ได้ขอโทษเนี่ยเวลาคนที่แบบพูดแล้วก็มีการก้มหน้าอย่างเงี้ยพูดไปด้วยพยักหน้าไปด้วยอันเนี้ยของจริงนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นนักอาชญาวิทยาใครๆก็รู้นะดูแล้วแบบเฮ้ยถ้าเกิดมีเด็กคนหนึ่งมันทำผิดอะไรสักอย่างมันมาขอโทษเราแบบขอโทษเว้ยขอโทษนะอะไรเงี้ยคือสายตามันก็ไม่ขอโทษแล้วอะคือหัวมันยังไม่ก้มเลยอย่างเงี้ยครับใช่ไหม เวลาเด็กมาขอโทษเราต้องขอโทษครับสวัสดีอะไรเงี้ยคือก้มหน้านิดหน่อยครับเราก็แบบดูคืออันนี้ใครๆดูก็ออกเนาะใช่ไหมครับอืมเดาเล่นๆเพื่อความสนุกสนานนะเอ่อง่วงตอนกลางวันใส่ CPAP มา4ปีแล้วไม่หายวินิจฉัยว่าเป็นโรคลมหลับก็รักษาได้ครับโรคลมหลับมันก็มียาอยู่แล้วนะครับดูบอลไทยก็ดีครับดูให้สนุกนะตรวจสุขภาพค่าตับขึ้นมากลับมาเลิกทุกอย่างเลยของมันของหวานส่วนใหญ่ก็ต้องระวังพวกวิตามินอาหารเสริมยาสมุนไพรต่างๆสิ่งนั้นน่ะต้องเลิกแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยต้องเลิกยาอะไรที่คุณไปหามากินเองเนี่ยก็ต้องเลิกส่วนยาที่หมอเขาให้กินอยู่คุณกลับไปปรึกษาหมอเลยว่ายาตัวนั้นเนี่ยมันทำให้ตับเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับคุณการน่าจะรายได้ระดับต้นๆทั้งเส้นทางการเงินครอบครัวภรรยาก็มันก็ไม่แปลกใจเนาะคือเราก็เห็นแบบของสะสมนาฬิกาอะไรเงี้ยคือมันตั้งนานแล้วนะครับก็อย่างงั้นเนาะ นสพที่เพิ่งเรียนจบมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกไป placement ภายในประเทศกับการสอบ U-Smile ไปแมตช์ที่อเมริกาอืมสำหรับผมคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากจะมาอเมริกาเนี่ยก็ใช้การสอบมาอเมริกาก็ได้นะครับแต่ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะ placement ที่ประเทศไทยมากกว่าเพราะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่มีทางหาได้เลยจากอเมริกาถ้าเกิดเป็นสกิลเนี่ยไม่มีทางที่คุณจะได้จากอเมริกาแน่นอนนะครับแน่ๆเลยด้วยอย่างผมตอนที่ผมไปใช้ทุนเนี่ย ผมอยู่ Fixed Med นะแล้วก็ได้ทำหัตถการทุกอย่างที่อเมริกามันทำไม่ได้อะนะแท็บปอดเนี่ยทำได้แน่นอน Pleural Effusion ผมก็ทำได้แล้วก็ Biopsy ของ Pleura เนี่ยที่อเมริกาไม่มีใครทำได้เลยแม้แต่หมอเฉพาะทางผมยังทำตอนนี้ทำเองไม่ได้นะต้องให้ Interventionist เป็นคนทำแต่ถ้าเกิดผมอยู่ไทยผมทำได้
ผมเก่งเสียด้วยเรื่องนี้เป็นหัตถการอันแรกที่แบบรู้สึกว่าผมภูมิใจผมแทง Central Line ตอนนั้นยังแทงไม่เป็นเลยแต่ว่าสามารถทำ Pleural Biopsy ได้แล้วก็ได้ Yield ที่ดีด้วยนะครับคือมันมีเทคนิคที่แบบเขาไม่สอนกันแล้วผมทำได้ Bone Marrow Biopsy Bone Marrow Aspirate ทำได้แล้วตอนนั้นอ่านเป็นด้วยตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็โรคยากๆที่อเมริกาเนี่ยกว่าคุณจะได้เจอเนี่ยก็ต้องรอจนเจอ Specialist แต่เมืองไทยเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะขวนขวายเรียนมาหรือเปล่าถ้าเป็นคนขวนขวายเรียนก็จะได้เรียนนะครับแต่ถ้าแบบขอแบบเฮ้ยใช้ทุนจบไปวันๆไอ้อย่างงี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาถ้าเกิดคุณไม่อยากจะลำบากไม่อยากจะเรียนรู้อะไรเยอะมากมายอยากจะไปสู่ Specialist เลยผมแนะนำว่าคุณสอบมาอเมริกาตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องใช้ทุนครับจ่ายเงินไปแล้วก็มาเลยดีที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นคนที่ได้ประสบการณ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตได้เห็นวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดจริงๆได้เห็นว่าความลำบากมันเป็นยังไงนะครับได้ช่วยเหลือคนจริงๆแล้วก็เรียนจากเคสจริงๆอะผมแนะนำว่าคุณใช้ทุนนะครับตัวผมเองผมก็ใช้ทุนครบ3ปีเต็มๆแล้วผมก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นผมก็ทำต่ออีก2ปีก็คือทำเอกชนด้วยแล้วก็ทำในโรงพยาบาลที่ผมเคยใช้ทุนอยู่ด้วยไปตรวจให้เป็นพิเศษนะครับแค่นั้นเองนะ คือผมก็ทำเต็มที่อะคือกะว่าเอาประสบการณ์เต็มๆแล้วก็อ่านหนังสือสอบมาที่ต่างประเทศนะแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้3ปีแรกที่ผมใช้ทุนผมไม่ค่อยสนใจอะไรมากก็ได้มั้งเพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้อ่านหนังสืออะไรเท่าไรนะครับสงสัยว่าพืชที่ผ่านการฉายรังสีแกมมาเพื่อไม่ให้มีเมล็ดอันตรายไหมไม่อันตรายเลยครับรังสีพวกนั้นมันฉายแล้วมันก็หายไปครับดังนั้นไม่ต้องกลัวอะไรข่าวอัยการภรรยาได้เบ้นประจำตำแหน่งได้เพชร108กะรัต ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเนาะคงจะมีคนโดนกันทุกวงการอะคือไอ้ที่น่าโดนที่สุดคือนี่หมอเอกใช่ไหมคือมันไม่ใช่หมอจริงๆอะแล้วพอตอนนี้มีคนขุดขึ้นมาเต็มไปหมดตั้งแต่ตอนไปสัมภาษณ์กับคุณไตรภพบอกว่าเราเรียนอ่าเรียนเป็นสหเวชใช่ไหมก็เรียนไปทางนั้นด้วยแล้วก็จบมหาวิทยาลัยอะไร ที่ฟลอริดาใช่ไหม Memorial something อะMoral the University of Morality นะครับคือมันก็เหมือนเป็นไม่ใช่มหาวิทยาลัยทางนั้นน่ะแล้วต่อให้มาเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์นี่คือแบบรูปที่ถ่ายออกมาอย่างเงี้ยคือจะแยกหมอปลอมกับหมอจริงอะมันไม่ได้แยกยากอะไรมากขนาดนั้นนะคือแค่ถ้าคนไหนที่พยายามใส่ชุดหมอแล้วถ่ายออกสื่อบ่อยๆอันน่ะของปลอมแน่ๆแน่ๆนะครับยกเว้นมีข้อยกเว้นอย่างเดียวก็คือถ้าเกิดว่าถ่ายทำในโรงพยาบาลนะ ถ่ายเพื่อศูนย์สุขภาพอะไรของโรงพยาบาลอันนี้ต้องใส่ชุดหมอแน่นอนอยู่แล้วไม่ใส่เนี่ยประหลาดมันประหลาดนะครับคือเราก็ต้องดูบริบทด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไปข้างนอกก็ใส่ชุดหมอพูดอะไรก็ใส่ชุดหมอถ่าย TikTok ก็ใส่ชุดหมอไอ้อย่างเงี้ยน่าสงสัยเป็นอันดับแรกนะครับแล้วหมอคนไหนที่เอาสเต t มาคล้องคอตลอดเวลาที่ถ่ายรูปนะไอ้เนี่ยของปลอมแน่นอนแถมเวลาใช้สเต t ฟังผมไปดูรูปมาแล้วมันหันผิดด้านหมอที่ไหนจะหันด้านนั้นนะถ้าหันผิดด้านเนี่ยสเต t เนี่ยมันมี2ด้านนะครับ หูฟังมันจะมีด้านหนึ่งที่หันไปข้างหน้านะครับเราต้องใส่ให้พอดีกับรูหูเรานะครับถ้าเกิดใส่กลับด้านอะมันเจ็บมันฟังไม่ได้ยินนะครับมันใส่ไม่ได้เราเห็นรูปแล้วแบบไอ้นี่หมอปลอมแหงๆเลยคือแบบใครเขาใส่กันอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่แล้วแหละนะครับอันนี้ก็หนึ่งในนั้นถ้าเป็นหมอทุกคนก็จะต้องฟังเป็นนะครับถูกไหมอืมนี่แหละหรือพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่แบบเราดูกันง่ายๆก็ได้หรือใครเอาชื่อไปตรวจสอบแพทยสภาก็ได้แล้วยิ่งมีคลิปที่ออกมาแบบ อ่าทำงานด้านความงามฉีดฟิลเลอร์ใช่ไหมร้อยไหมอะไร Botox ออกมาพูดเองด้วยอันนี้คือยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าข้อแรกไม่ใช่เป็นหมอมันทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้โดนขุดนี่คือแบบผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงอะว่าไปประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่เขาทำไม่ได้อะเสร็จคืออันนี้โดนแน่ๆนะผมกล้าออกมาพูดเลยคือยิงกันตรงๆเลยนะครับคุณโดนแน่ๆเรื่องเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันผิดแหง่ๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับคือโดยส่วนตัวคิดว่าถ้าเราดูย้อนไปในสมัยก่อนที่เขาพูดมาผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่พยายามผลักดันตัวเองนะครับจากที่ไม่มีอะไรให้มันขึ้นมาสูงขึ้นแต่บังเอิญดันผลักดันมาแล้วไปติดอะไรสักอย่างที่ไม่เหมาะสมอะครับแล้วบังเอิญมันได้เงินเยอะสบายขึ้นแล้วก็พลิกชีวิต มันก็เลยกลายเป็นโอ๊ยขึ้นแล้วลงไม่ได้นะครับก็เลยไปในทางที่ผิดนะครับแต่มันบังเอิญตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะครับนั่นก็เลยลำบากหน่อยนะครับ
ชื่อนามสกุลอัยการและภรรยาแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่าติดตามข่าวพวกเนี้ยแล้วก็เห็นหลายๆที่เขาเบลอหน้าใช่ไหมคนนี้เบลอหน้าคนนี้ไม่บอกชื่อคนนี้ไม่รู้เสียงมาจากไหนเพราะว่าเขากลัวโดนฟ้องใช่ไหมเวลาเอาออกมาแต่คุณไปดูใน X Twitter สิมีทุกอย่างทั้งชื่อทั้งหน้าทั้งนามสกุลพ่อแม่วงศาตระกูลมีครบทุกอย่างคุณสามารถหาข่าวจากนั้นผมก็หาข่าวจากนั้นผมมี X ไว้เพื่อหาข่าวอย่างเดียวผมไม่ได้เล่นเลยนะ เอาไว้หาข่าวอย่างเดียวอยากรู้ว่าใครเนี่ยมีหมดคลิปตัวเต็มมีหมดคลิปที่ชื่อหน้าไม่เบลอเลยมีอยู่ในนั้นเลยสามารถหาได้มันไม่ได้ยากอะไรแต่ผมก็ไม่สามารถบอกคุณได้ว่าไปหาจากไหนไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบอกกันเยอะๆเนี่ยเกิดมันโดนลบไปต่อไปผมหาข่าวไม่ได้เบื่อเลยนะครับเรื่องค่า ESR52หมอได้ตอบว่าค่านี้ขึ้นอยู่กับโรคไม่ได้เป็น SLE รูมาตอยด์ไปตรวจเป็นนิ้วล็อกมือบวม ตอนนี้ทานยาแก้อักเสบอยู่ก็ดีแล้วครับทานเสร็จปุ๊บถ้ามันหายแล้วก็ลองไปตรวจซ้ำด้วยนะครับว่าตกลงมันเป็นจากอันนั้นจริงหรือมันเป็นอย่างอื่นที่เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไทรอยด์เป็นพิษออกกำลังกายเล่นเวทกล้ามเนื้อจะช่วยรักษาในโรคไหมครับร่วมกับยาไหมไม่ได้มีผลอะไรนะครับเลยแต่ว่าก็การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับอาหารควรเน้นส่วนไหนบ้างไม่มีอะไรที่ต้องเน้นครับทานเหมือนคนปกติทั่วไปนะฮะ คิดยังไงกับบอสหมอเอกก็บอกแล้วครับว่าไม่ใช่หมอเอกแล้วครับต้องเรียกว่าหมอปลอมเอกนะครับอืมหมอเอกปลอมหมอปลอมเอกปลอมหมอเอกเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วกันเพราะว่าไม่ใช่หมอนะครับเรียกไม่ได้อันนี้คือยิ่งมาบอกตัวเองเรียกตัวเองว่าหมอเรื่อยๆคือคุณสังเกตผมเนี่ยมีกี่ครั้งที่เรียกตัวเองว่าหมอมีไหม ถ้าจะมีก็คงจะแบบน้อยมากอะน้อยมากๆผมก็เรียกตัวเองว่าผมนี่แหละนะครับจะอาจจะมีบ้างเป็นบางคราวเท่านั้นเองนะครับคือน้อยมากผมยังรู้สึกกระดากปากเองเลยที่เรียกตัวเองว่าหมอนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะตั้งแต่สมัยผมเรียนแล้วสมัยผมเรียนเนี่ยก็คือยังไม่เรียนจบเนี่ยอ่าคนที่เขาขายอาหารในโรงอาหารที่คณะแพทย์เนี่ยเขาก็จะเรียกหมอคือยังไม่จบเลยเรียกหมอได้ยังไงใช่ไหมเราก็ไปตามนั้นแต่ว่าก็รู้สึกกระดากปากนะไม่ค่อยอยากโดนเรียกอย่างนั้นนะจบมาแล้วก็ยังคนไข้เรียกเราว่าหมอเราก็โอเคแต่ให้เราเรียกตัวเองว่าหมอเนี่ยยังรู้สึกแบบไม่ค่อยเท่าไรนะผมเข้าใจแหละว่ามีเพื่อนผมบางคนเขาชอบเขาก็เรียกตัวเองว่าหมอเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าอันนั้นน่ะมันเรียกได้เต็มปากเพราะว่าจบหมอมาแล้วเนาะจบหมอจนเป็นอาจารย์ไปแล้วเก่งแล้วสามารถเรียกได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยนะครับ ลูกน้องที่ทำงานก็เผลอไปฟังแผนธุรกิจที่ drama อยู่นี่แหละแล้วพยายามขอกู้เงิน200,000เพื่อนด่ายับไม่ให้ยืมเจ้าคนนี้ก็เลยไม่มีเงินไปลงข่าวมาแบบนี้ก็เลยไปขอบคุณเพื่อนใหญ่เลยก็ดีนะครับปวดตึงน่อง2ข้างมากในตอนบ่ายจนต้องนอนหรือนอนเหยียดพิงทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆก็ต้องทำอะไรให้เยอะกว่านั้นนะครับเช่นเล่นโยคะยืดไปวิ่งออกกำลังกายนะครับจะได้แก้ไขภาวะนั้นได้นวดขาข้างนั้นแช่น้ำอุ่นนะครับเป็นต้นนะ ความโลภเป็นต้นเหตุใช่ครับความโลภคนทุกคนน่ะอยากรวยทั้งนั้นน่ะอยากรวยอยากมีเงินอยากมีชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าสบายนะครับปัญหามันคือทางที่จะได้มาคืออะไรถ้าเกิดเมื่อไหร่ทางที่ได้มามันดูง่ายเกินไปเนี่ยโดนหลอก100%ไม่ว่าคุณจะฟังใครมาก็ตามจะเป็นศาสตราจารย์คนไหนจะเป็นนักธุรกิจคนไหนจะเป็นดาราคนไหนเนี่ยเราไม่ได้เชื่อที่ตัวบุคคลตัวบุคคลเนี่ยไม่สามารถเชื่อถือได้เราต้องเชื่อในสิ่งที่เขาเอามานำเสนอถ้าเกิดอะไรที่มันดูง่ายจนเกินไปมันก็แน่นอนอยู่แล้วมันโกหกชัวร์ๆอยู่แล้วนะอย่างเช่นในทางการแพทย์ก็เหมือนกันใครบอกว่ามีสมุนไพรตัวนี้คุณกินปุ๊บแล้วเบาหวานหายอันนี้ก็คือโม้แง่ๆอยู่แล้วนะครับหรืออะไรที่มันดูเกินจริงเช่นคุณกินตัวนี้เข้าไปแล้วรักษาได้ทุกโรคนะครับแค่คำว่ารักษาได้ทุกโรคปุ๊บเนี่ยนะครับก็โกหกแง่ๆอยู่แล้วอะนะครับเช่นสมมุติใครบอก Chlorine Dioxide รักษาได้ทุกโรคทำให้สุขภาพดีมะเร็งหาย ชื่อแค่มันฟังดูสรรพคุณมันก็มั่วอยู่แล้วอะเราก็ไม่ควรใช้นะครับอืมทำให้ผู้คนตื่นรู้เอ่อตื่นรู้ของจริงด้วยไม่ใช่ตื่นรู้ของปลอมนะตื่นรู้ของปลอมเนี่ยจะเป็นพวกที่เขาทำเพจขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาบอกว่าคนไทยตื่นรู้ต่อสู้วัคซีนนี่ใช่ไหมครับห่างไกลวัคซีนพวกนั้นเนี่ยคือยังไม่ได้ตื่นนะครับยังหลับอยู่เลย ยังหลับแต่ฝันว่าตัวเองตื่นพวกเนี้ยก็ได้แค่นั้นอะนะครับเป็นหวัดเมื่อก่อนน้ำมูกเขียววันนี้เป็นสีเขียวควรจะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือไหมล้างก็ดีครับ
ฟังบอสพอวันนี้กันชัยฆ่าไม่ตายเก่งในการควบคุมอารมณ์มากสเต็ป1แสดงความเสียใจทั้งน้ำตาบอกว่าต่อไปไม่มีชีวิตอยู่แล้วเพื่อเรียกความเมตตาจากพี่หนุ่มไม่ตอบอะไรเข้าตัวเกิดจากแม่ข่ายผมยังไม่ได้ฟังเลยครับเดี๋ยวต้องไปฟังตัวเต็มแต่ว่าตอนที่บอสพอออกมาพูดครั้งนั้นเนี่ยนะฮะที่ให้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกที่ออกมาส่วนตัวผมนะผมดูว่าเป็นผมผมคิดว่าเป็นแบบนี้คือเขาเป็นคนที่เวลาพูดเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกรู้สาอะไรมากนะน้ำเสียงเนิบๆนิ่งๆไม่รู้สึกรู้สาอะไรมากซึ่งเป็นคนซิ่งถ้าเป็นคนแบบเนี้ยที่พูดแบบนี้ได้นะสำหรับผมเป็นมองว่าเป็นคนที่มีจิตวิทยาที่สูงควบคุมตัวเองเก่งมาก แล้วก็เคยเผชิญกับเรื่องร้ายมาก่อนอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดดูในฐานะคนนอกเลยไม่ได้เป็นนักอาชญาวิทยาซึ่งแบบผมเดาเขาไม่ถูกว่าตกลงเขาเป็นคนยังไงกันแน่แต่ถ้าเป็นผมเจอคนพูดแบบนี้ในสถานการณ์ที่เครียดขนาดนี้แล้วคุมตัวเองอยู่ได้แบบนั้นนะครับผมมองว่าเขาเป็นคนที่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนนะเคยเจอเรื่องอะไรที่หนักหนาสาหัสขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเท่าไรนะครับแถมสามารถที่จะพูดออกมาได้แบบเฉยๆด้วยนะครับรู้หลีกใช่ไหมครับพอนักข่าวถามมากๆก็สวัสดีครับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือการที่รู้หลีกแบบนั้นได้แสดงว่าต้องเข้าใจพอสมควรว่าคำถามประเภทไหนที่ตัวเองไม่ควรตอบในที่นี้นะครับแล้วการที่มากับการ์ดเยอะแยะไปหมดแสดงว่ารู้ตัวเลยว่าสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิด drama อะไรมากมายมหาศาลแน่นอนจึงต้องมากัน เพื่อที่จะไม่ให้โดนถามซ้ำๆแล้วซ้ำอีกในประเด็นที่ตัวเองตอบไม่ได้หรือไม่อยากตอบนะครับอาคือแล้วก็มันมีมันมีน้ำเสียงลึกๆบางช่วงกับลักษณะการแสดงหน้าบางช่วงแบบนิดๆเลยอะที่ทำให้รู้ว่าจริงๆข้างในเนี่ยคิดอยู่ลึกๆนะอันนี้คือผมเดานะคิดว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเขาหงุดหงิดอยู่ลึกๆนิดหนึ่งนะแต่ว่าสามารถที่จะเอาอยู่นะอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับมองว่าสมแล้วแหละที่เป็นบอสตัวสูงสุดนะครับถ้าบอสตัวสูงสุดออกมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขภาวะนี้ได้นะอันนี้ก็ไม่สมควรเป็นบอสนะครับเพราะอย่างน้อยก็ต้องกล้าผ่านอะไรที่มันเป็นแบบขนาดนี้มาได้นะครับนี่ล้วนๆเลยเราเดา ทาเล็บบ่อยๆยาทาเล็บมีผลกับตับไหมการที่หายใจมันเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีผลนะครับบางทีอาจจะทำให้เกิดมะเร็งบางอย่างได้เหมือนกันนะครับแต่มันไม่ได้ซึมเข้าไปทางเล็บหรือผิวหนังหรอกนะครับอืมทำไมคนห้อยสเตตที่คอมักเป็นหมอปลอมเสมอเพราะหมอจริงจะถูกสอนว่าอย่าเอาสเตตมาห้อยคอเล่นนะครับแล้วมันก็มีเชื้อโรคเสียด้วยเราจะเอาเชื้อโรคมาไว้ใกล้ๆหัวทำไมใช่ไหมครับเราเก็บไว้ที่อื่นจะดีกว่านะครับ แล้วก็หมอเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแต่งชุดหมอไปแสดงให้คนอื่นเห็นทำไมรู้ไหมเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเป็นหมอเพราะว่าถ้าเราเป็นหมอแล้วมีคนรู้เยอะๆนะมีคนอยากจะมาถามโน่นถามนี่อะไรตลอดเวลาใช่ไหมครับเราก็ไม่ค่อยชอบแล้วจะไปข้างนอกแล้วแบบเฮ้ยเกิดมีอะไรขึ้นมาแล้วเราจะชิ่งก็ชิ่งไม่ได้เราต้องไปอยู่ช่วยคนตรงนั้นอะเราไม่มีใครอยากจะใส่ชุดหมอไปไหนหรอกนะครับสมัยผมเป็นนิสิตแพทย์อะปี5ปี6มันใส่ชุดกาวออกไปเรายังไม่อยากใส่ชุดกาวออกไปหน้าโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวมันโดนอะไรสักอย่างโดนใครเรียกไปช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอานะครับอืม อวดรวยหลอกคนไทยได้ผลก็แน่นอนนะครับคนไทยเนี่ยหลายๆครั้งจริงๆไม่ใช่คนไทยอะคนทั่วโลกอะหลอกไม่ได้ยากอะไรเท่าไรหรอกเวลาเราจะหลอกคนเนี่ยคุณเอาเงินล่อเอาเงินเอาความสำเร็จเอาความโลภล่ออีกอย่างหนึ่งคือเอาอารมณ์ล่อเช่นคนที่ต่อต้านวัคซีนเนี่ยเขาก็จะพูดบอกว่านี่เห็นไหมตายกันเยอะแยะเขามีคนอยู่เบื้องหลัง คืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีอะไรเบื้องหลังมีอะไรไม่โปร่งใสแล้วก็มีอารมณ์ร่วมทำให้โกรธทำให้กลัวอะไรเงี้ยคนก็จะเชื่อโดยที่คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะแต่ไอ้ข่าวของพวกเนี้ยมันจะหลอกคนที่มีสติไม่ได้ถ้าคุณเป็นคนที่มีสติพร้อมนะครับต่อให้คนต่อต้านวัคซีนมาพูดอะไรสักอย่างนี่เห็นไหมคนนั้นตายคนนี้ตายคุณจะไม่กลัวคุณจะรู้สึกว่ามันไม่เห็นมีอะไรเพราะว่าของพวกนี้มันต้องใช้การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ชัดเจนแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ขาดสติก็จะกลัวเฮ้ยเขาพูดมาฟังหูไว้หูเว้ยฟังหูไว้หูนี่แหละตัวดีเพราะว่าฟังหูไว้หูแปลว่าคุณไม่สามารถพิจารณาในความเป็นจริงเหล่านั้นได้แล้วมันก็ทำให้คุณกลัวพอคุณกลัวเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อไปใครเป็นอะไรโทษวัคซีนหมดเลยก็กลายเป็นลิ่วล้อของพวกต่อต้านวัคซีนไปอย่างเต็มตัวเหมือนคนหลายๆคนนะฮะนั่นแหละ
แต่คนที่อยู่เบื้องบนเขาก็ได้ผลประโยชน์ไปเราขาย CDS ได้ขวดละ500-600บาทขายได้ทุกๆ2อาทิตย์ด้วยอีกต่างหากนะครับรวยไปเลยนะบางคนซื้อ4ขวดเป็นไงหมดไป2,400แล้วก็กินไปตลอดก็ดีอะมาเอาของฉันเนี่ยเอามาของแท้จากเยอรมันมีการสัมภาษณ์ดร Kalkers นะ Andreas Kalker นะครับนี่จากไอ้นักวิชาการจาวลงค์อะไรอดิถอยอะไรสักคนหนึ่งนี่แหละเนาะที่หัวแบบตอนนี้ตัดผมสั้นๆนะชอบมาคอมเมนต์ขิงผมอยู่เรื่อยๆนะคนนี้ประจำเลยนะแต่ก็ได้แค่ขิงเนาะก็ได้แค่นั้นแหละนะคิดว่าตัวเองรู้ดีนี่เป็น PCOS อยู่กินยาอยู่แต่ประจำเดือนเกิน7วันอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับแต่ถ้าเรากังวลก็ลองไปตรวจดูนะครับขอบคุณคุณอิ๋วนะครับที่สนับสนุนมาเป็นกุหลาบเต็มไปหมดเลยนะครับ ซอยโปรตีนมากเกินไปไม่ได้ส่งผลเสียอะไรครับ115กรัมต่อวันเนี่ยคือดูเยอะไปหน่อยนะครับไม่รู้จะกินไปทำอะไรให้เปลืองผิดปกติหรือเปล่าไม่ได้ดูข่าวนี้เลยก็ไม่ได้จำเป็นต้องผิดปกตินะครับวิตามินดีต่ำแก้ยังไงดีกินวิตามินดีเข้าไปสิครับแหมไม่ได้ยากอะไร Finasteride ไม่ได้มีผลต่อการมีลูกครับบอสพอบอกว่าไม่รู้อย่างเดียวโยนไปให้แม่ทีมก็ต้องเป็นธรรมดานะครับคือจะเอาทุกอย่างเข้าตัวไม่ได้วิธีที่จะรับมือกับข่าวที่มันเป็นลบแบบเนี้ยวิธีแรกก็คือต้องเข้าใจคนไทยก่อนคนไทยเนี่ยแค่ขอโทษเขาก็จะเบาลงแล้วแต่ถ้าเกิดคุณทำกลางทำว่าเฮ้ยข้าพเจ้าไม่ผิดไม่รู้ไม่ชี้คนไทยมันจะไม่เอาแล้วมันจะไม่ได้แล้วคุณต้องโดนแน่ๆเลยอย่างเงี้ยมันต้องขอโทษก่อนร้องไห้ให้สงสารก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะดึงคนส่วนหนึ่งมาเห็นใจได้แล้วคุณก็ต้องพูดน้ำเสียงอ่อนๆคุณจะไปมั่นใจไม่ได้นะครับถ้าคุณรู้ว่าผิดแล้วคุณพูดจามั่นหน้ามั่นโหนกมากคนไทยเกลียดถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราเป็นบอสถ้าเป็นบอสสูงสุดก็ต้องเข้าใจจิตวิทยาจุดนี้ออกมาก็ต้องขอโทษต้องจริงใจต้องรู้ภาษากายที่คุณจะแสดงนะครับไม่ใช่ออกมาชี้แจงว่าฉันไม่ผิดลูกเดียวไอ้อย่างงี้คือไม่ได้นะครับแต่บังเอิญไม่มีใครหรอกครับที่จะเล่นละครได้เนียนตลอดเวลาแล้วก็รู้ตลอดเวลาถูกไหม อาไม่มีใครที่จะเนียนได้ตลอดเวลา มันจะมีจุดที่จับได้เช่นแบบถ้าจริงใจเนี่ยมันออกมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับออกมาตั้งแต่วันแรกที่ได้ข่าวระแคะระคายมันไม่รอมานานๆเพราะว่าการรอมานานๆเนี่ยเฮ้ยเราต้องเตรียมตัวก่อนเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับการที่ต้องเตรียมตัวมันก็แปลว่าคุณมีอะไรที่ต้องเตรียมนานขนาดนั้นนะอะไรก็ไม่รู้ก็ต้องหาก่อนถูกไหมครับนั่นแหละแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรยังไงก็ต้องรอให้เขาดูไปนะครับ เจ็บส้นเท้าตึงน่องเดินไม่สะดวกก็ไปตรวจสิครับว่ามันเป็นจากอะไรนะครับถ้ามันเป็นจากรองช้ำที่มันเจ็บตรงส้นเท้ามากๆผมก็เคยเล่าไปหลายครั้งแล้วว่ามันจะมีวิธีในการแก้ไขอย่างไรดีก็ลองสอบถามคนในไลฟ์ดูแล้วกันนะครับเพราะหลายคนก็ฟังผมพูดไปเกิน16รอบแล้วนะครับแล้วผมก็พูดไว้ตอนรอบที่16ว่าผมจะไม่บอกวิธีในการแก้ไขรองช้ำอีกตั้งแต่นี้เป็นต้นไปให้คนในไลฟ์เป็นคนบอกเองนะครับเพราะว่าถามกันมาเยอะแล้วนะครับแล้วผมก็ตอบทุกรอบนะครับ ขอบคุณคุณ Peony คุณจุ๋มนะครับที่ส่งของมาให้นะครับแล้วก็คุณสิริอาราดาเช่นเดิมนะครับหมอเอกทำ Gen Genius Global มาก่อนเป็นบริษัทไปเรื่อยๆอันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ไปตามขุดกันเอาเองนะครับทำที่ไหนนะครับแล้วเอ่อที่เขาบอกฉีดฟิลเลอร์ร้อยไหมเขาฉีดให้ใครอะใครเคยเจอคนนี้ฉีดให้บ้างต้องนอยพอสมควรแล้วนะ นะโดนอะไรเข้าไปบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะฉีดถูกก็ได้ไม่มีอะไรก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันเอ่อเห็นคนพูดว่าใช่ว่าดีแต่สายหัวไปเจอคนวิเคราะห์มาบอกว่าร่างกายไม่เห็นด้วยกับคำพูดเอ่ออันนี้ใครอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องอะไรผมก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับไม่รู้เหมือนกันเรื่องอันนี้ผมยังไม่เคยได้ยินนะครับไม่รู้ว่าพูดถึงกรณีคนไหนแต่อย่างงั้นก็ใช่อยู่นะครับคือถ้าเกิดว่าร่างกายมันไม่เห็นด้วยมันจะแบบ สมมุติว่าเราเห็นต่างจากสิ่งที่เราพูดออกไปอะมันก็จะรู้สึกร่างกายไม่ธรรมชาติแล้วส่วนหนึ่งเนาะคนดังในอิตาลีก็ทำแบบนี้แชร์ลูกโซ่โอ้แชร์ลูกโซ่ตั้งนานแล้วมีมาเยอะแยะไปหมดนะครับขอบคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราเอาลูกโป่งไปผูกช้างนะจะได้บินได้
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอยากเรียนหมอจะเริ่มยังไงดีถ้าอยากเรียนหมอก็ต้องเตรียมตัวสอบเข้าหมอก่อนเลยนะครับก็ต้องไปดูว่าเขาต้องเรียนวิชาอะไรสอบวิชาอะไรแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีสอบสายตรงสอบรอบพอร์ตโฟลิโอก็ต้องไปดูว่ามันต้องใช้อะไรแล้วก็ต้องเตรียมตัวตามนั้นนั่นแหละครับอันนี้คือเป็นสิ่งแรกที่คุณต้องทำถ้าคุณอยากเข้าหมอเนาะ มันไม่ได้มีอย่างอื่นเลยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยแล้วก็อาจจะไปดูข้อสอบเก่าดูรุ่นพี่ที่สอบเข้าไปได้แล้วดูว่ามันมีงาน Open House งานค่ายอะไรของทางนั้นไหมว่าเอ๊ะเราจะเอาตัวเราไปรู้จักรุ่นพี่ได้ยังไงเราจะได้คุยกับเขาว่าอ๋อเขาเตรียมตัวแบบนี้ถึงจะเข้าไปได้อะไรอย่างงี้นะครับตุ่มน้ำใสที่ริมฝีปากด้านในเป็นมา7เดือนแล้วถ้าทิ้งไว้ตุ่มจะแตกไปเองกลับมาเป็นอีกตอนนี้ตั้งครรภ์ได้7เดือนควรปฏิบัติตัวอย่างไร ควรเอาไปให้หมอที่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นคนตรวจอะหมอที่ดูหมอฟันที่ดูแลสุขภาพช่องปากบางคนเนี่ยก็จะสามารถบอกได้ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้ตุ่มน้ำใสที่ริมฝีปากด้านในมันคืออะไรเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเป็นซีสต์ธรรมดาๆนี่แหละแต่บางคนอาจจะมีอะไรมากไปกว่านั้นก็ได้นะครับคนที่จบ PhD ก็ไม่มีใครเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์ถูกต้องเลยนะครับอืม ยิ่งใครยิ่งใครพูดว่าตัวเองเป็นด็อกเตอร์นี่ยังแบบคือมันต้องให้คนอื่นมาเรียกเราถ้าคนอื่นเขารู้ว่าเฮ้ยเราจบด็อกเตอร์มาโอเคเขาเรียกเราเราโอเครับได้นะแต่ถ้าให้เราเรียกตัวเองก็ไม่ค่อยมีใครเรียกนะอย่างพ่อผมเนี่ยจบด็อกเตอร์นะจบ PhD มาพ่อผมอะก็ยังไม่ค่อยเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์เลยมีแต่คนอื่นเรียกเขาด็อกเตอร์อะไรเงี้ยโอเคก็เรียกได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยแต่มันประหลาดอะถ้าเรียกตัวเองอย่างอาผมเงี้ยอาผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบเก่งมากเลยก็จบ PhD เขาก็ไม่เรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์ไม่มีนะครับยิ่งถ้าใครจะสมควรเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์อะผมว่าเขานี่แหละสมควรเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์เพราะเขาเก่งแบบมากมายมหาศาลเก่งกว่าด็อกเตอร์ทั่วๆไปที่มันมีในโลกนี้เสียอีกนะครับดังนั้นถ้าจะเป็นคนที่เรียกผมก็สมควรที่แบบเขาน่าจะเป็นคนแรกที่โดนเรียกนะว่าด็อกเตอร์อืม ฟังย้อนหลังก็ขอบคุณมากครับที่ฟังย้อนหลังนะฮะซิลเข้าหมอตอนอายุ22มีอะไรแนะนำไหมไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับก็แปลว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจจริงๆที่จะเข้าหมอถึงกับขั้นยอมซิ่วมาเข้าหมอเลยนะครับใช้คือใช้ความสามารถของเราให้เป็นประโยชน์แล้วกันไหนๆเราก็เข้ามาแล้วสิ่งที่แนะนำสำหรับหมอก็คือทั่วไปนะครับงานแล้วก็การเรียนมันหนักแน่นอนมันจะต้องมีวันที่เราท้อแน่นอนมันจะมีวันที่เรารู้สึกไม่ไหวแล้วอะเหนื่อยทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้นะครับแน่ๆในหลายๆคนนะครับก็ขอให้เราจำความรู้สึกแรกที่ทำไมเราถึงอยากจะมาเข้าคณะนี้ทำไมเราถึงยอมถึงขั้นซิ่วมาเข้าคณะแพทย์ให้จำความรู้สึกนั้นไว้ให้ดี เอามันเป็นพลังงานในการสู้ต่อไปนะครับอืมถ้าบางคนเนี่ยแรงบันดาลใจมาจากคนในครอบครัวป่วยเราอยากจะดูแลเขาให้ได้คุณก็ต้องใช้ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้ผ่านวันที่เราท้อไปให้ได้นะครับแล้วการเรียนทุกครั้งคิดเสมอว่ามันมีประโยชน์ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการเรียนที่เรารู้สึกว่ามันไร้เหตุผลไร้ค่านะครับไม่รู้จะเรียนไปทำไมนะเรียนแคลคูลัสเรียนไปทำไมวะอะไรเงี้ยใช่ไหมเรียนสถิติเรียนไปทำไมอะไรเงี้ย บางคนไม่คิดจะทำงานด้านนั้นเลยหรือบางทีเราเรียนวิชาแพทย์ไปเฮ้ย Anatomy ตรงนี้เราไม่ได้กะจะเป็นหมอผ่าตัดตรงนั้นจะรู้ไปทำไมเนี่ยนะครับคือทุกอย่างมันมีความสำคัญหมดให้คุณพยายามคิดว่าจะเอาไปใช้ในอนาคตได้อย่างไรแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำงานด้านไหนก็ตามนะครับสำคัญเสมอแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นมาในชั้นคลินิกที่เจอคนไข้จริงๆแล้วเนี่ยให้คิดเสมอว่าคนไข้นั้นคือครอบครัวของเราเองนะครับดูแลให้ดีที่สุด สร้างความรู้ชุดความรู้ของเราในการดูแลเขาให้ได้นะครับคิดเสมอว่าถ้าเราเป็นหมอที่ดูแลคนคนนั้นเองไม่ใช่อาจารย์เราเป็นคนดูไม่ใช่รุ่นพี่เราเป็นคนดูถ้าเราต้องเป็นคนตัดสินใจดูแลคนคนนั้นเราจะทำยังไงให้ได้ถ้าความรู้เราตอนนี้ยังไม่ได้ต้องไปหามาให้ได้นะครับแล้วคุณจะเก่งจะจบมาเป็นหมอที่เก่งและดีนะแต่ถ้าเกิดคุณขอแบบผ่านไปวันๆโอ๊ยขึ้นเวรวันนี้เนี่ยเหนื่อยเลยว่ะไม่อยากขึ้นเลยเซ็งว่ะ ขอรับคนไข้วันนี้รับสัก3คนได้ไหมรับคนเดียวก็พอแล้วเหนื่อยจะตายอยู่แล้วนะครับหรือไปถามรุ่นพี่เฮ้ยพี่อ่าคนนี้เป็นไรมาไอ้อย่างเงี้ยคุณจะไม่เจริญคุณจะจบมาเป็นหมอที่แบบห่วยแตกมากมายแล้วก็จะเป็นเหมือนหมอแบบทั่วๆไปอะไม่มีความโดดเด่นอะไรแต่อย่างใดนะครับแล้วคุณก็จะรักษาพ่อแม่คุณไม่ได้ ถึงเวลาถ้าพ่อแม่คุณป่วยเป็นอะไรสักอย่างขึ้นมาคุณจะรู้สึกว่า
ฉันไม่มีความมั่นใจในการดูแลแล้วต้องไปให้คนอื่นต้องไปหา specialist เฮ้ยมีหมอดังอยู่โรงพยาบาลไหนถ้าเป็นอย่างงี้ไปหาใครดีคุณจะไม่รู้แล้วนะจะรู้สึกว่าต้องไปให้คนอื่นแต่คุณจะไม่สามารถแนะนำแม้กระทั่งเบื้องต้นได้เพราะว่าคุณจะไม่กล้ากลัวว่าจะเป็นเหมือนตัวเองที่ดูแลคนไข้ที่มันพลาดนะครับงั้นสู้ให้สุดๆนะครับนี่เป็นคำแนะนำจากคนที่เคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งซึ่งผมต่างจากคุณผมอะไม่เคยท้อไม่เคยรู้สึกว่ามันไม่ไหวสมัยผมเรียนนะไม่เคยรู้สึกว่าโอ้โฮไม่ไหวแล้วตายแน่ๆเลยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าบล็อกนี้ดร็อปดีกว่าหรืออะไรสักอย่างรู้โอ๊ยไม่เคยอยู่ในหัวผมเลยนะไม่รู้ทำไม ผมไม่เคยท้อแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันยากมันแย่มันโอ้โฮไม่ไหวมันอยุติธรรมมากเลยข้อสอบไม่ตรงกับสิ่งที่สอนอะไรเงี้ยไม่เคยอยู่ในหัวผมนะเพราะว่าผมรู้แต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมเรียนผมจะเอาไปใช้กับคนไข้ยังไงมากกว่าผมไม่ได้สนใจว่าสอบตอนนี้มันจะผ่านไม่ผ่านมันจะยังไงแต่ผมรู้สึกว่าถ้าตัวเราเองจบไปแล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นหมอแบบไหนอะเราจะเรียนแล้วก็ทำตัวเองศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นหมอแบบนั้นให้ได้ในอนาคตโดยที่เราไม่สนใจระหว่างทางมันจะเจอปัญหาอะไรมากมายแค่ไหนก็ช่างมันนะครับนั่นคือผมนะแต่ก็แน่นอนว่าต่างคนก็ต่างพฤติกรรมต่างความคิดนะครับก็ต้องลองไปปรับกับตัวเองดูนะครับคุณอิงขวัญนะครับทานวิตามินรวม White Top เข้าไปดีไหมครับไม่มีคำว่าดีไม่ดีหรอกครับถ้าเกิดคุณขาดวิตามินทานเข้าไปก็ดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขาดทานเข้าไปก็เหมือนเดิมนะครับ ยาบำรุงสมองไม่มีครับมันไม่มีอะไรที่สามารถบำรุงสมองของคุณได้หรอกครับการออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอทานอาหารให้สมดุลเนี่ยแหละคือยาบำรุงสมองที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับแล้วก็อย่าไปใช้ยาเสพติดคุยกับคนที่ควรคุยคบคนที่ควรคบนะครับไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนี่คือยาที่ดีที่สุดในการบำรุงสมองแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยช่างมันอะคุณทำแล้วอะอยากจะหาอะไรมากินให้มันบำรุงสมองมันมีอะไรที่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่พอจะบำรุงสมองได้บ้าง ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับการบำรุงสมองไม่ใช่กินเข้าไปแล้วคุณฉลาดขึ้นไม่ได้กินแล้วคุณมีสติมากขึ้นแต่บางครั้งกินแล้วอาจจะมีโฟกัสที่มันสูงขึ้นโฟกัสที่สูงขึ้นหรืออาจจะมีความจำที่พอจะดีขึ้นได้บ้างส่วนบางคนกินเข้าไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาสิ่งเหล่านั้นเช่นคาเฟอีนนะฮะอันนี้แน่นอนได้ครีเอทีนอาจจะได้ Lion's Mane อาจจะได้นะครับ Fish Oil บางทีก็อาจจะได้แต่ก็ไม่ได้ได้เสมอไปนะครับ Ashwagandha พวกนี้อาจจะได้หรือยากลุ่มอาหารเสริมกลุ่ม Nootropic ต่างๆก็อาจจะได้ที่คุณได้ยินผมพูดว่าอาจจะได้นั้นแปลว่าบางคนกินเข้าไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสักนิดเดียวส่วนบางคนกินก็เห็นเอฟเฟกต์เลยทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่กินดังนั้นคุณต้องไปลองทดลองเอาเองดูว่าคุณจะกินเข้าไปเท่าไรยังไงหรือจะกินกี่ตัวหรือจะกินมันทุกตัวแล้วก็ลองดูก็ได้แต่ถ้าถามผมจะแนะนำว่ากินทีละตัวแล้วดูเอฟเฟกต์ไปเป็นรายๆไปถ้าเกิดคุณกินไปเดือนหนึ่งแล้วมันไม่เห็นจะต่างจากเดิมเลยโยนทิ้งครับเสียตังค์ไม่ต้องไปไม่เราต้องฉลาดขึ้นได้บ้างถ้าเรากินเข้าไปแล้วมันไม่ได้ผลสำหรับเราแล้วจะกินไปทำไมอะใช่ไหมอืม เรื่องเส้นเลือดหัวใจแตกหน่อยเส้นเลือดหัวใจแตกเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะคือโดยทั่วไปเส้นเลือดในหัวใจอะมันก็คือเส้นเลือดที่เราเรียกว่า coronary artery จะเป็นแขนงที่ออกมาจากเส้นเลือดใหญ่ที่ออกมาจากหัวใจนะครับมันจะเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไอ้เส้นเลือดพวกเนี้ยบางทีมันเกิดเส้นเลือดโป่งพองแล้วแตกได้แต่โอกาสเนี่ยน่าจะแบบ1ในหลายล้านอะมันเกิดได้ยากมากๆนะครับเป็น coronary aneurysm rupture ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอในชีวิตมาก่อนเลยนะ ผมเคยแต่อ่านเจอแต่ไม่เคยเจอจริงๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่พวกเนี้ยอ่าถ้าให้เดานะน่าจะมีประวัติเป็นโรคคาวาซากิมาก่อนโรคคาวาซากิเป็นโรคการอักเสบในเด็กนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่า Mucocutaneous Lymph Node Syndrome Muco คือ mucus เยื่อเมือกข้างในมันจะมีการอักเสบนะครับลิ้นจะแดงนะ Cutaneous ก็คือมีอาการผื่นที่ผิวหนังได้นะครับผื่นแดงๆตามตัว Lymph Node Syndrome ก็คือเป็นต่อมน้ำเหลืองที่คอมันโตมากๆนะครับตาก็จะแดงตาแดงเป็นเยื่อเมือกครับเยื่อเมือกที่ตาที่จมูกที่ปากที่คอที่ลิ้นแดงหมดนะครับพวกนี้เนี่ยผลข้างเคียงของมันก็คือจะมีการอักเสบของหลอดเลือด coronary ได้นะครับแล้วก็จะกลายไปเป็น aneurysm คือกระเพาะโป่งพองได้ดังนั้นคนพวกนี้ต้องรีบรักษาตั้งแต่แรกด้วยการให้แอสไพรินขนาดสูงแล้วก็ให้ IVIG นะครับซึ่งเป็นยาที่แพงมากๆนะสำหรับเด็กแล้วก็ต้องมีการตรวจหัวใจด้วย Echo ซ้ำไปเรื่อยๆโดยให้แน่ใจว่ามันไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมา นี่จะเป็นภาวะเดียวที่ผมพอคิดออกที่ทำให้เกิด coronary artery aneurysm แล้วก็อาจจะแตกได้ในอนาคตแต่ส่วนใหญ่ที่ผมดูมาไม่เคยมีใครแตกเลยสักคน แต่ถ้าหมายความว่าเส้นเลือดหัวใจแตกมันคือเส้นเลือด aorta แตกเนี่ย
หมายถึงหัวใจเนี่ยมันมีเส้นเลือดอันหนึ่งซึ่งใหญ่มากๆเราจะเรียกว่า aorta เส้นเลือดนี้เป็นเส้นเลือดหลักเลยวิ่งตั้งแต่ตรงหัวใจออกมาจนกระทั่งไปจนถึงท้องเรานะเส้นเลือดเนี่ยมันจะกลายเป็น aneurysm หรือกระเปาะหลอดเลือดได้ซึ่งมันแตกปุ๊บมันจะตายได้ทันทีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าแตกนะ50-50นะครับถ้าคุณไปแตกที่บ้านบอกเลยว่าตายชัวร์ตายชัวร์เลยนะ เพราะว่ามันแตกปุ๊บเลือดออกหมดเลยอะในช่องท้องในช่องอกหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ทันแต่ถ้ามาแตกในโรงพยาบาลยังมีโอกาส50-50ถ้าเกิดเจอว่ามีหมอศัลยกรรมที่เก่งมากๆด้านเนี้ยยังมีโอกาสรอดได้บ้างนะครับดังนั้นโดยทั่วไปเขาจะรักษาตั้งแต่ก่อนแตกถ้ารู้ตัวว่ามันมีการโป่งพองของกระเปาะหลอดเลือดเป็น aortic aneurysm พวกนี้ก็ต้องรีบรักษาตั้งแต่แรกไม่ฉะนั้นมันแตกแน่นอนนะครับ อืมขอบคุณคุณโมรินะครับที่สนับสนุนมานะฮะให้ลูกโป่งไปนะต่อมน้ำลายอักเสบไม่เจ็บกินยาฆ่าเชื้อแล้วยังบวมเป็นก้อนไม่สบายใจถ้าไม่สบายใจกลับไปหาหมอใหม่นะครับต่อมน้ำลายอักเสบมันไม่ควรจะบวมเป็นก้อนยกเว้นอย่างเดียวคือคางทูมถ้าคางทูมเป็นต่อมน้ำลายตรงนี้มันบวมไอ้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรกินยาก็ไม่หายมันต้องรอเวลาให้มันหายไปเองนะครับอืมอันนี้อะไร Supplement ชะลอวัยมันไม่ได้ชะลอวัยอะไรได้เท่านั้นหรอกครับคือผมก็เคยทำคลิปเรื่องไอ้ของพวกนี้ไปนะ Supplement ที่ใช้ในการชะลอวัยไม่แน่อาจจะเอาคือผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันอาจหรืออาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ได้นะสำหรับคนบางคนที่เชื่อว่ามันได้ผลก็ต้องมีวิธีในการวัดดูว่าตกลงแล้วเอ๊ะกินเข้าไปแล้วมันได้ผลจริงหรือไม่จริงครับ เดี๋ยวนี้วิธีวัดผลบางคนก็อาจจะตรวจดู DNA methylation ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ทุก lab ตรวจได้แล้วที่สำคัญคือไอ้ lab ที่ตรวจได้เนี่ยบาง lab ก็ขี้โม้ด้วยตรวจแล้วผิดอีกต่างหากนะครับแต่สมมุติว่าคุณก้าวผ่านตรงนั้นมาแล้วคุณรู้แล้วว่าคุณจะตรวจที่ไหนคุณชัวร์ว่าไอ้ตรวจที่เนี่ยได้ผลแน่ๆแล้วคุณอยากจะกินมันให้ได้โดยที่คุณไม่สนใจว่าผลข้างเคียงของสิ่งที่กินน่ะมันคืออะไรแล้วมันจะได้ผลจริงหรือไม่จริงสิ่งต่อไปนี้คุณฟังไปแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องโค้ชผมนะครับผมให้คุณไปลองคิดเอาเอง1 resveratrol 2 NMN หรือ NR นะครับ3ซิปอ่าเซฟิเซตินฟิเซตินนี่ก็ได้มีในสตรอเบอรี่เยอะเคอร์เซตินก็ได้นะครับทอรีนนะผมก็เคยพูดเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่อาจจะพอช่วยในการชะลอหรือย้อนวัยได้บ้างอาจจะเฉยๆนะฮะแต่จริงๆได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่รู้ตัวอื่นมีอะไรไหมมีอะพิเจนินสเปอร์มิดีน นี่ชื่อประหลาดทั้งนั้นนะครับคุณไปลองดูเองแล้วกันนะฮะสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปชนไม่เคยนั่ง First Class เลยเห็นเพื่อนกับดารานั่งแต่เราไม่ไปกู้เงินมานั่ง First Class มันเกินตัวไปไม่ควรกู้เงินนะครับแต่ควรจะใช้เทคนิคพิเศษนะครับเช่นบางคนสามารถอัปเกรดได้อย่างผมเนี่ยเคยโดนอัปเกรดไปเป็น First Class เฉยเลยโชคดีมากอย่างเช่นตอนที่ผมกลับมาจากประเทศไทยครั้งที่แล้วเนี่ยผมนั่ง Business แต่ได้อัปเกรดไปเป็น First Class เลยโอ้โฮสบายมากเลยห้องเบ้อเริ่มเทิ่มอย่างอยู่คนเดียวงั้นน่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีวิธีในการนั่ง First Class ราคาถูกคุณลองหาดูนะครับสายการบินของ Emirates นะมันมีวิธีแต่ผมก็จำไม่ได้ว่าทำยังไงผมเคยไปเปิดเจอในคลิปหนึ่งคุณต้องลองดูว่ามันสามารถทำจริงๆหรือเปล่านะครับจบตรีแพทย์จุฬาต่อ Harvard ได้ไหมในแง่ของดีกรีมันจะต่อเนื่องกันไหม มันไม่เป็นแบบนั้นครับ อันนี้แสดงว่าไม่ได้เรียนแพทย์แน่ๆเลยถึงไม่เข้าใจระบบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจบแพทย์จุฬาเนี่ยจบตรีซึ่งหมอเขาจะไม่เรียกปริญญาตรีกันนะครับไม่มีหมอคนไหนบอกว่าตัวเองจบปริญญาตรีแพทย์ถ้าเกิดว่าจบปริญญาตรีแพทย์บอกได้เลยว่าคนนั้นไม่ใช่หมอหรือไม่ก็หมอปลอมง่ายๆเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าต่อ Harvard ได้ไหมต่อได้ถ้าเกิดคุณสอบมาได้นะครับถ้าเกิดคุณสอบเข้าได้ก็ต้องต่อได้แต่ว่า Harvard เนี่ยเขาไม่ได้สอนแพทย์ครับเขาสอนนักเรียนแพทย์แต่ถ้าระดับที่สูงกว่านั้นเช่น Resident กับ Fellow เนี่ยจะต้องมาเรียนในโรงพยาบาาลที่อื่นเช่น Brigham and Women's Hospital นะครับ Boston University หรืออาจจะเป็น BIDMC Beth Israel Medical Beth Israel Deaconess Medical Center หรือ Massachusetts General Hospital นะครับเนี่ยต้องไปเรียนตามโรงพยาบาลพวกนี้ซึ่งมัน affiliate หรือมีความเกี่ยวข้องกับ Harvard Medical School แค่นั้นไม่สามารถเรียนคณะแพทย์ที่คณะแพทย์ของ Harvard ได้
แสดงว่าคนเนี้ยไม่ใช่หมอนะฮะบอกเลยหรือถ้าเป็นหมอก็แปลว่าไม่เข้าใจระบบเรื่องพวกนี้นะผู้สูงอายุเยอะที่มีปอดทำงานไม่100%วัดออกซิเจนได้80กว่าเวลาใส่สายออกซิเจนควรวัดออกซิเจนได้100ไหมครับไม่จำเป็นครับให้มันสูงกว่า90%ผมก็ว่าใช้ได้แล้วแหละนะแต่มีข้อที่แนะนำอย่างหนึ่งเช่นสมมุติว่าคุณใส่เข้าไปแล้วตอนนี้ได้ออกซิเจน95%เวลาคุณเดินปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าเดินแล้วมันหล่นลงไปเหลือแบบ70%เปอร์เซ็นต์เลยอันนี้แสดงว่าออกซิเจนไม่พอหมายความว่าคุณควรจะให้คนๆเนี้ยแทนที่จะได้แค่95%คุณปรับจนกระทั่งมัน100%เต็มเลยเพราะว่าเดี๋ยวตอนมันเดินมันจะต้องตกอยู่ดีถูกไหมแต่ตอนอยู่เฉยๆคุณจะไม่ปรับก็ได้นะคุณบอกว่าเฮ้ยขี้เกียจใช้ออกซิเจนเยอะมันรำคาญจมูกคุณจะปรับต่ำๆให้มันอยู่ที่90% 92%ก็พอก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณจะลุกไปห้องน้ำอย่างเงี้ยคุณก็จะปรับให้มันขึ้นสูงแล้วนั่งรอสักประมาณครึ่งนาทีถึง1นาทีหายใจเข้าทางจมูกเอาออกซิเจนเข้าเยอะๆแล้วค่อยเดินออกไปไม่ฉะนั้นเนี่ยออกซิเจนตกปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะเป็นลมไปเลยก็ได้นะครับอันนั้นแย่ได้นะครับ LDL ยังต้องควบคุมไม่ให้เกินเกณฑ์ตามคนทุกกลุ่มไหมครับต้องควบคุมครับไม่งั้นก็จะมีความเสี่ยงเยอะนะฮะซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้ววิธีว่าเราจะควบคุมเท่าไรยังไงใครต้องควบคุมเท่าไรยังไงให้ไปฟังในคลิปสอนอ่านผลไขมันครับบอกไปในนั้นแล้วดังนั้นผมจะไม่บอกนะครับว่าของคุณต้องเท่าไรอะไรยังไงบ้างนะครับสมัยเรียนอ่านหนังสือวันหนึ่งเยอะไหมครับอ่านทุกวันเยอะด้วยครับทานแมกนีเซียมก่อนนอนพร้อม Sertraline ได้ไหมครับได้ครับ ขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะเราเอาลูกโป่งให้นะ Diosmin สามารถช่วยในการอาการ Paraneoplastic Symptom ไม่ได้เลยครับ Diosmin นี่รู้สึกเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งซึ่งไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะถ้าถามผมก็จะไม่แนะนำให้กิน Paraneoplastic Syndrome เนี่ยคือกลุ่มอาการหลากหลายชนิดที่เกิดจากมะเร็งบางอย่างนะครับเช่นมะเร็งบางชนิดเนี่ยก็สามารถทำให้เกิด SIDH ได้นะครับมีโซเดียมต่ำได้นะครับ มะเร็งบางชนิดก็สามารถทำให้เกิดนิ้วปุ้มได้อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือมะเร็งบางชนิดทำให้เกิดสมองอักเสบอย่างเงี้ยนะครับเช่นมะเร็งรังไข่ก็เกิดสมองอักเสบได้ในบางคนเป็นชักได้นะครับเกิดภาวะ Limbic encephalitis พวกนี้ก็ได้นะครับพวกนี้เขาจะมีการตรวจนะ anti ANNA anti Yos อะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะมีปัญหาต่างๆได้ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับเป็นพยาบาลที่ไทยสอบไปเรียนหมอที่อเมริกาได้ไหมครับได้ครับก็สอบได้คือถ้าสอบมาได้ก็ได้มานะครับมันไม่ได้แปลกอะไรนะความดันปกติดีชีพจร100กว่าต้นๆควรพบแพทย์สาขาหัวใจไหมครับแพทย์อายุรกรรมทั่วไปก็ได้ครับถ้าความถ้าเกิดว่าชีพจร100กว่าต้นๆตลอดเวลาเนี่ยสิ่งที่ต้องตรวจอันดับแรกเลยนะคือไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่านะครับถ้าไทรอยด์เป็นพิษบางคนแบบเนี่ยมือจะชื้น ตรงเนี้ยมือจะชื้นตลอดเวลานะครับขี้ร้อนหงุดหงิดง่ายตาโปนๆจะเป็นเงี้ยทะมึงทึงเหมือนกับเหมือนผีอะนะเหมือนแบบเหมือนผีตลอดเวลาอย่างเงี้ยจะแบบอย่างเงี้ยคือตาเหลือกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่แน่ๆเป็น Graves' disease นะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า Lid lag แต่ Lid lag นี่ตรวจเองไม่ได้ต้องไปให้หมอเป็นคนดูหรือไม่ก็คนที่เขาดูเป็นคนดูเราจะให้คนไข้เนี่ยเอาหน้านิ่งๆแล้วมองขึ้นไปข้างบนเอาตาเกาะไปข้างบนแล้วให้มองตามนิ้วลงมาเรื่อยๆนะครับ คือโดยทั่วไปอะตาดำของเราอะกับตัวเปลือกตาบนน่ะมันต้องซ้อนกันเสมอเนี่ยเปลือกสมมุติตรงนี้เป็นเปลือกตาบนเราปิดไหมอันนี้ตาดำมันต้องซ้อนกันอยู่เสมอไม่ว่าเรามองขึ้นมองลงมันต้องไปด้วยกันแต่ Lid lag นี่หมายความว่าถ้าเรามองขึ้นข้างบนตอนเรามองลงมาเนี่ยตาดำเราลงมาก่อนนะตาดำลงมาก่อนแล้วตรงเนี้ยเป็นช่องว่างเป็นตาขาวแล้วก็ไอ้ตัวหนังตาบนเรามันตามลงมาทีหลังเนี่ยอันนี้คือภาวะ Lid lag lag คือตามมาทีหลังแปลว่าตามมาช้าเกินนะครับ ถ้าเกิด lead synchronization มันก็ต้องมาลงมาพร้อมกัน ถ้า lead แรกตาลงมาก่อน lead ก็คือไอตัวอ่าผนังตาของเราด้านบนตามมาทีหลังนะครับนี่แหละก็เป็นแบบนี้หรือบางคนก็มีอาการมือสั่นอย่างเงี้ยยิกๆถ้ามีอาการหลายๆอย่างพร้อมกันก็น่าจะเป็นนี่แหละนะฮะออกกำลังกายบ่อยไหมก็ออกทุกวันครับครั้งละกี่นาทีไม่แน่ไม่นอนเลยครับมีตั้งแต่1นาทียันชั่วโมงกว่านะครับหรือหลายชั่วโมงก็มี ผื่นแพ้ขึ้นต้องไปเทสต์แพ้อะไรไหมทานยาแก้แพ้มีอันตรายไหมก็ถ้าทานแล้วมันง่วงมากก็อันตรายได้เกิดว่าคุณไปขับรถแล้วก็ชนเข้าก็แย่ได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเทสต์เสมอไปนะครับเพราะบางทีซักประวัติเราก็รู้แล้วว่าแพ้อะไรหรือถ้าเกิดว่ากรณีที่คุณมันขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วคุณหาอะไรไม่เจอเลยไม่แน่ใจว่าเป็นจากอะไรไอ้อย่างเงี้ยควรจะไปตรวจนะครับขอบคุณคุณตังเมที่ส่ง Heart Puff นะครับคุณอัมพรจันทมณีนะครับหรือฉันมณีที่ส่ง
โรสมาให้นะฮะเต็มไปหมดเลยเยอรมันมีเชื้อยิวก็ดีนะครับวิตามินดีมีผลทำงานนอนไม่หลับไหมไม่มีผลนะครับวิตามินดีต่ำไม่ได้ทำให้เป็นแบบนั้นนะฮะแต่ว่าก็ควรรักษานะฮะควรจะกินวิตามินดีเสริมเข้าไปนะครับไม่งั้นมันก็ต่ำได้นะครับวันนี้คุยเรื่องอะไรวันนี้ก็ตอบคำถามทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะ อืมถ้ารักษามะเร็งด้วยความเย็นหรือไอร้อนน่าเชื่อถือไหมครับน่าเชื่อถือครับแต่มันขึ้นอยู่กับคนรักษาอะไรแล้วก็เป็นหมอคนไหนเป็นคนแนะนำนะครับเพราะว่ามันก็มีการรักษาแบบนั้นเหมือนกันนะเรียกว่า cryotherapy หรือบางทีก็ทำพวก radio frequency ablation นะครับเราก็ทำกันนะครับเจ้าพ่อเอไอหรือ Godfather ได้รับรางวัลโนเบลให้รางวัลเอไอต่อไปจะควบคุมไม่ได้ก็เราต้องควบคุมสมองของเราให้ดีนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าไอ้คลิปสั้นที่ผมทำเป็นเอไอสร้างขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้แสดงว่าสายตานี่ต่อไปคุณโดนหลอกแน่นอนนะครับผมเชื่อเลยว่าคุณโดนเอไอพูดอะไรคุณเชื่ออะไรปั่นหัวคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเสมอไปก็แน่นอนโดนหลอกง่ายๆนะเลี้ยงกระต่ายอันตรายต่อสุขภาพไหมครับถ้าคุณเลี้ยงได้ถูกต้องก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็เคยเลี้ยงนะครับตอนเด็กๆ อยากมีลูกเป็นหมอคุณก็ต้องไปมีลูกก่อนนะครับคุณ Audit Pro คุณยังไม่มีลูกเลยคุณจะมีลูกเป็นหมอได้ยังไงครับบอลลูนผูกคุณลูกช้างบอกว่างวดหน้าขอเป็นบอลลูนผูกหางช้างจะได้ลอยเร็วๆผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไรนะบอลลูนผูกหางช้างมันไม่ค่อยดีเท่าไรนะคุณลองคิดดูดีๆสิมันเกิดอะไรขึ้นน่ะถ้าคุณผูกหางช้างลอยก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่ตามมาคุณสังเกตอะไรสักอย่างไหมเห็นรูตูดช้างครับนี่มันตดมันขี้มันเห็นหมดเลยมันจะดีได้ยังไงล่ะใช่ไหม มันจะดีได้ยังไงใช่ไหมยิ่งไม่แน่ใจเลยนะเอออย่าเลยปลูกหางช้างไม่ควรนะครับมีวิธีจัดการเวลานอนในการเป็นนักเรียนแพทย์ไหมนอนน้อยแล้วรู้สึกภูมิตกไปฟังคลิปเรื่องที่ผมบอกว่าคนที่ต้องนอนน้อยบ่อยๆเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างในนั้นสอนไว้แล้วครับต้องอยู่เวรต้องอะไรอย่างเงี้ยมีคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วต้องทำยังไงนะครับวันก่อนไปฟังเพลงหมอบอกว่ากระดูกช่วงกลางช่วงล่างคดเล็กน้อยมีวิธีป้องกันหรือแก้ไขยังไงได้บ้างโยคะครับโยคะกับโหนบาร์แค่นั้นเลยนะครับ เป็นโควิดหมอไม่ให้ยาต้านให้กินแต่พาราเซตามอลแสดงว่าคุณเป็นอาการน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงซึ่งก็ดีแล้วครับเห็น Scoop ซีรีส์ของ True เป็นเวอร์ชันไทยเรื่อง Good Doctor น้องที่เป็นพระเอกแสดงได้ค่อนข้างดีก็ดีนะครับบางทีฝรั่งก็มักพูดกันแบบเท่ๆเหมือนภาษากระเทยเช่นสไตลิสต์นักร้องดังๆให้เขียนว่า She's the doctor of fashion ประมาณนี้ก็ดูรายละเอียดก็ถ้าเกิดเป็นการชมก็ดีนะครับแต่ผมไม่เคยได้ยินคำนี้นะ She's the doctor of fashion ไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนนะน่าจะแปลกดีเหมือนกัน ท้ายทอยตึงบ่าไหล่ตึงสะบักตึงสัมพันธ์กับจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ไม่สัมพันธ์กันหรอกครับพวกเนี้ยไม่ได้เป็นไรอะคุณอาจจะเครียดนะครับหรือมี Office Syndrome นั่งท่าเดิมนานๆทำท่าเดิมนานๆมันก็เลยตึงอย่างงั้นหรือเครียดมากมันก็ตึงเป็นอย่างนั้นเองนะก็ไปนวดอะครับผมเคยสอนวิธีพวกนี้ไปแล้วผมเคยทำเรื่องคลิป Office Syndrome ไปแล้วคุณลองไปดูในนั้นนะจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยพวกนั้นน่ะบางคนกรดไหลย้อนนะครับก็ลองไปฟังคลิปเรื่องกรดไหลย้อนของผมดูแล้วกันนะครับ ทานกระเทียมกับหอมแดงทุกวันดีหรือเปล่า ก็มันไม่มีคำว่าดีไม่ดีคุณชอบทานก็ทานได้นะครับมาไม่ทันตอบคำถามซ้ำได้ไหมครับไม่ได้ครับผมจะไม่ตอบคำถามซ้ำนะคุณต้องย้อนไปหาเองถ้าเกิดคุณถามไว้แล้วเนี่ยผมก็จะตอบครั้งเดียวนะครับถ้าใครที่โพสต์ถามคำถามบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีกผมก็จะเลือกที่ต่อไปคนนั้นถามผมก็จะไม่ตอบแล้วนะครับเพราะว่ากวนตีนนะครับ คำถามที่เนี่ยถ้าคุณลองมาเป็นผมคุณจะเห็นคำถามขึ้นมาแบบเป็นร้อยเลยแล้วผมก็จะไล่อ่านทีละอันไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเห็นใจผมบ้างนะว่าผมอุตส่าห์มาตอบให้คุณฟรีๆเนี่ยคุณจะถามซ้ำมาหลายๆรอบเนี่ยผมไม่ตอบนะมันกวนจริงๆใช่ไหมมันไม่ได้มันไม่สมควรทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะเพย์ผมมา1,000,000เนี่ยมาเลยส่งมาเลย1,000,000 บาทแล้วคุณจะถามมา1,000,000คำถามผมก็ตอบคุณ1,000,000คำถามอะตอบของคุณก่อนด้วยเอาเลยนะ ถ้าสมมุติคุณเปย์ผมมา1,000,000อย่างเงี้ยมันจะขึ้นชื่อคุณเลยขึ้นแบบน่าจะขึ้นมาเป็นปีอะไม่ยอมหายไปไหนเลยปกติถ้าเปย์มันน้อยมันจะขึ้นข้างบนแล้วก็อยู่อย่างนั้นน่ะอาตามระยะตามเงินเนี่ย
เปย์มากมันก็อยู่ค้างนานเปย์น้อยมันก็อยู่แป๊บเดียวหรือบางอันถ้ามันเปย์น้อยเกินไปต่ำกว่า100มันก็จะไม่ขึ้นมาให้ผมเห็นก็ต้องเลื่อนมาเจอนะถ้าคุณเปย์ผมมาล้านหนึ่งอะผมเห็นผมตอบคุณก่อนเลยอันนี้รับรองธุรกิจชัดๆขายของจริงๆตอบละเอียดด้วยอะเอาเลยอยากให้ตอบก็เปย์มาเยอะๆนี่ไม่งั้นผมก็จะตอบไล่ตามนี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่เปย์ไม่มีเงินไม่เป็นไรผมไม่ได้หิวเงินขนาดนั้นแต่ว่าผมก็จะอ่านไปตามที่ควรจะอ่านไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยของเราคำถามด่วนกว่าทำไมไม่ตอบของเราก่อนไม่เกี่ยวถ้าด่วนมากนักก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลง่ายๆนะแม่อะไรนี่ตอนนี้นอนกลางวันบอสตอบเลี่ยงไปมาไม่มีหลุดเลยยกเว้นควรดารารับเงินเป็นส่วนแบ่งจากยอดขายรายเดือนมีนักการเมืองให้เดือนละ100,000 บาทแบบนี้ตั้งใจหลุดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เจาะคอแล้วมีโอกาสปอดติดเชื้อเยอะไหมครับมีครับดังนั้นก็ต้องดูดเสมหะออกมาให้หมดนะครับแนะนำออกกำลังกายหน่อยอยากคุณรอแข็งแรงเหมือนผมทำอะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้คุณออกกำลังกายได้ทุกวันนะครับความสม่ำเสมอเนี่ยคือคีย์ของสุขภาพที่ดีไม่ใช่ว่าออกกำลังกายยังไงหรอกคุณจะทำอะไรก็ได้นะขอให้คุณทำได้ทุกวันนั่นแหละคือกฎเหล็กของการออกกำลังกายถ้าคุณอยากจะหุ่นดีนะครับดังนั้นลองไปทำดูแล้วกันนะครับ สาหร่าย Spirulina สีน้ำเงินกับสีเขียวปรากฏประโยชน์ต่างกันมากไหมไม่ต่างกันเลยนะครับเหมือนกันจริงๆทั้งคู่อะไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันสวยดีผมเคยเห็นแล้วนะครับผมเคยกินน้ำ Spirulina ด้วยตอนนั้นตอนอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีน้ำสาหร่าย Spirulina คนทำเฮ้ยมันสวยอะผมชอบมันกินแล้วอร่อยดีมันไม่รู้มันก็อาจจะมโนไปเองก็ได้เนาะแต่ตอนนั้นกินกับข้าวปลาแซลมอนเฮ้ยอร่อยสุดยอดเลยคือผมเนี่ยถ้าอร่อยก็กินนะ ถ้าราคาต่างกันมากให้เลือกราคาถูกไว้นะครับถึงจะดีนะครับขอบคุณคุณนิโคตีนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะก็เอาลูกโป่งไปถือเล่นก่อนแล้วกันนะฮะกทมบางนา29องศาตอนนี้แอตแลนตาที่จอร์เจีย15องศานะครับปวดหน่วงท้องน้อยด้านซ้ายและคันขาเสี่ยงเป็นอะไรไม่เสี่ยงอะไรเลยครับต้องไปตรวจที่หมอยูโรไหมครับควรต้องไปตรวจครับคันขากับปวดท้องน้อยไม่มีความสัมพันธ์กันเท่าที่ผมจะคิดได้นะครับนั้นคันขาไม่ต้นขาท้องน้อยด้านซ้ายและต้นขา ถ้าจะเอาให้เกี่ยวกันก็น่าจะเป็นไส้เลื่อนอะบางคนจะมีอาการอย่างนั้นได้หรือว่านิ่วในทางเดินปัสสาวะก็สามารถที่จะมีอาการปวดแต่ว่าถ้าปวดหน่วงเนี่ยมันควรจะเป็นทางลำไส้เสียมากกว่านะครับน่าจะเป็นพวกไส้เลื่อนลำไส้กล้ามเนื้อเสียมากกว่าเพราะถ้ามันเป็นทางหลอดพวกท่อนำปัสสาวะพวกนี้จะปวดจี๊ดแหลมแปลบเจ็บมากเลยเหมือนมีดแทงอย่างนั้นนะครับงั้นอาการปวดหน่วงๆไม่น่าใช่แล้วล่ะนะฮะน่าจะไปหาหมอทางด้านศัลยกรรมทั่วไปมากกว่า หลอดเลือดอักเสบทั่วร่างกายไตวายปอดและระบบหลอดเลือดอักเสบให้ฟังหน่อยเพิ่งทราบมีโรคแบบนี้ด้วยโอ้ยมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับโรคหลอดเลือดอักเสบเนี่ยเราจะแบ่งเป็นว่ามันอักเสบหลอดเลือดแบบไหนนะครับหลอดเลือดดำอักเสบหลอดเลือดแดงอักเสบหรือมันอักเสบทั้งคู่ถ้าหลอดเลือดแดงอักเสบก็จะแบ่งเป็นหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กอืมแล้วการแสดงโรคก็จะไม่เหมือนกันเช่นสมมุติว่าผมเป็นโรคอย่างคาวาซากิเมื่อตะกี้เนี่ย คาวาซากิก็เป็นโรคหลอดเลือดอักเสบชนิดหนึ่งนะเป็นโรคหลอดเลือดขนาดกลางอักเสบนะครับอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นหลอดเลือดขนาดใหญ่อักเสบเช่น Giant Cell Arteritis ก็จะมีการอักเสบของเส้นเลือดตรงนี้นะที่ขมับได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้ามันเป็นทั้งร่างกายเลยเนี่ยพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นหลอดเลือดขนาดกลางกับขนาดเล็กอืมที่มันจะเกิดการอักเสบได้แล้วมันการอักเสบที่ไหนก็จะมีอาการตรงนั้นเช่นอักเสบที่ไตไตก็วายได้นะครับ หรือถ้ามันอักเสบที่ปอดก็อักเสบตามไปด้วยได้นะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าโรคที่คุณกำลังพูดถึงนั่นมันชื่อโรคทางภาษาทางการแพทย์ว่าโรคอะไรนะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะในกลุ่ม vasculitis เนี่ยก็ยากด้วยนะโรคพวกนี้ไม่ได้ง่ายๆแต่ว่าวิธีในการรักษามักจะคล้ายกันก็คือให้ยากดภูมินั่นเองนะครับขอบคุณพริมนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้ด้วยนะครับมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมีโอกาสหายไหม มันมีทั้งแบบมีแล้วก็ไม่มีขึ้นอยู่กับว่าระยะที่คุณไปเจอคือแบบไหนนะครับก็ลองถามคุณหมอที่เขาตรวจดูนะฮะญาติเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามทำใจเรื่องนี้ได้ยากมากเห็นถึงความเจ็บปวดสงสารมากผมก็เห็นใจนะครับมันทำใจได้ยากมากแต่ว่าประเด็นคือคุณต้อง
พยายามทำให้ชีวิตของเขามีความสุขมากที่สุดอะไรที่ทำให้เขาไปโฟกัสในสิ่งที่มันเจ็บปวดเนี่ยคุณต้องดึงโฟกัสให้มันไปทางอื่นเสียเช่นคุยเรื่องดีๆนะครับพาไปเที่ยวพาไปเจอธรรมชาตินะครับเอาอาหารอร่อยให้กินอยากจะกินอะไรกินเลยไม่ต้องมานั่งบอกว่าเฮ้ยเป็นมะเร็งกินเนื้อสัตว์ไม่ได้นะห้ามกินโน่นเนื้อแดงไม่ได้นี่ไม่ได้กินได้ทุกอย่างขอให้มันสุกสะอาดพอเอาอะไรก็ได้อยากจะกินทุเรียนตามเลยอยากกินมันทั้งลูกตามสบายเลยนะครับเพราะว่าไหนๆก็คือสุดท้ายของชีวิตเราต้องให้มีความสุขสูงที่สุดเท่าที่เราเป็นไปได้นะครับขอบคุณคุณยูรินะครับส่ง Baby Penguin มาให้คุณ Wonder Witch นะครับส่งมาให้ด้วยเช่นกันนะฮะมะเร็งใต้เล็บรุนแรงหรือเปล่าก็รุนแรงได้นะครับถ้าปล่อยให้มันลุกลามนะครับกลางคืนเป็นตะคริวที่ขาเพราะขาดแมกนีเซียมไหมไม่จำเป็นเสมอไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินแมกนีเซียมแล้วหายก็ใช่นะฮะบางคนกินเข้าไปก็ไม่หายเหมือนกันนะครับขอบคุณคุณชมพูนุชนะครับที่ส่ง Pumpkin แล้วก็ Heart Me มาให้นะฮะ ใช้ Ativan กับ Trazodone เพื่อการนอนระยะยาวมีผลข้างเคียงอะไรบ้างครับ มีผลต่อสมองทำให้มันเสื่อมลงนะครับตัวเลือกอื่นไม่มีแล้วครับคือยานอนหลับไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่จะมีผลต่อสมองเสมอไม่งั้นมันไม่ทำให้คุณหลับหรอกครับถูกไหมยังไงก็มีไม่ว่าคุณจะกินตัวที่ปลอดภัยขนาดไหนSuvorexant อะไร Levothyroxine ซึ่งเป็นตัวใหม่ๆคุณก็มีผลต่อสมองเสมอนะฮะดังนั้นสุดท้ายคุณก็ต้องหาทางลดมันลงแล้วก็หยุดมันในที่สุด ซึ่งในขั้นตอนการลดและหยุดเนี่ยไม่ง่ายเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณหยุดเนี่ยอาการนอนไม่หลับคุณจะมาทันทีนะครับบางคนมีอาการแพนิคขึ้นมาด้วยเพราะว่ายาพวกนี้มันกดการแพนิคไว้ได้นะครับแล้วก็ทราโซโดนเนี่ยมันติดนะอาทิแวนก็ติดนะครับถ้าเกิดกินไปนานๆดังนั้นพวกนี้ก็ต้องไปหาทางแก้ไขผมเคยทำคลิปเรื่องนอนไม่หลับทำยังไงนะฮะคุณต้องสร้างเสริมสุขลักษณะอนามัยในการนอนหลับให้ได้แล้วก็ต้องทำให้สม่ำเสมอวิธีสุดท้ายที่ผมพูดไว้ในคลิปนั้นเนี่ยเป็นวิธีที่ได้ผล100%เต็ม ถ้าคุณฝืนและทำมันได้เท่านั้นนะฮะแล้วต้องทำไปตลอดชีวิตด้วยนะครับหยุดทำก็ไม่ได้นะตื่นทุก2ชั่วโมงหลับต่อได้ทำยังไงให้นอนยาวๆไปตรวจการนอนหลับก่อนเลยครับว่าทำไมคุณถึงตื่นมาถึงทุก2ชั่วโมงบางคนเนี่ยหยุดหายใจในขณะหลับมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเป็นก้อนเนื้อที่ไทรอยด์ควรผ่าออกดีไหมไปหาคุณหมอก่อนนะครับว่ามันเป็นก้อนอะไรนะครับบางอย่างไม่จำเป็นต้องผ่านะครับมะเร็งเต้านมชนิด Triple Negative กำเริบกระจายไปเยื่อหุ้มปอดแล้วยาเคมีตัวไหนได้บ้างอันนี้ต้องสอบถามหมอที่เขารักษาเลยครับว่าเขาจะให้ตัวไหนนะครับ ผมนะไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วนะครับดังนั้นให้ฟังความเห็นของหมอมะเร็งที่รักษาเป็นหลักนะครับยาเคมีส่งสมัยนี้มีผลข้างเคียงไหมครับมีครับยาไม่ว่าสมัยไหนก็มีผลข้างเคียงทุกๆอย่างที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีผลข้างเคียงหมดรวมทั้งสมุนไพรที่คุณกินด้วยฟ้าทะลายโจรรางจืดพวกนี้นะครับมีผลข้างเคียงหมดนะครับจะมากจะน้อยก็แล้วแต่คนนะครับยาสเตตินหน้าบวมใช่แพ้ไหมครับใช้อะไรแทนได้ไปหาหมอก่อนเลยครับเพราะว่าสเตติน มันเป็นยาที่แทบจะไม่ค่อยเกิดการแพ้ขึ้นมานะครับน่าจะต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นเสียก่อนนะครับว่าทำไมมันถึงหน้าบวมแล้วถ้าเกิดหาไม่เจอแล้วมีแต่ Statin อย่างเดียวเนี่ยก็แปลว่าแพ้นะครับต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวอื่นนะครับยาที่ทดแทน Statin ได้ก็มีเช่น Ezetimibe เนี่ยสามารถแทน Statin ได้แต่ว่าฤทธิ์มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสูงเท่า Statin นะครับหรือยากลุ่มที่เราเรียกว่า PCSK9 inhibitor เป็นยาฉีดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนได้เช่น Alirocumab Everocumab นะฮะเป็นยาฉีดนะครับสามารถทดแทนสเตตินได้อีกตัวหนึ่งซึ่งผมไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่าชื่อว่า Bempedoic acid นะครับตัวนี้ก็ทดแทนได้ครับขอบคุณคุณพี่เจนนะครับที่ส่งเป็นหัวใจมาให้นะครับ Paraneoplastic syndrome มีวิธีการดูแลไหมแลนไหลเวียนเลือดไม่ดีทำได้อย่างไรบ้างขึ้นอยู่กับคุณเป็น Paraneoplastic syndrome แบบไหนอะฮะ อาการเป็นอย่างไรอะการดูแลก็จะแตกต่างตามชนิดของอาการนะครับดังนั้นผมก็ตอบให้คุณสำเร็จรูปไม่ได้มันต้องขึ้นกับว่าคุณเป็นอะไรก่อนนะครับยังไม่รู้เลยถามหมอที่เขารักษาดูนะครับก็จะได้ผลเป็น Dercavang ฉีดสเตียรอยด์เป็นครั้งที่3แล้วแต่ละครั้งห่างกันประมาณ1-2ปี1-2ปีไม่เป็นไรครับสามารถที่จะทำได้นะเสี่ยงไหมมันถ้าฉีดเกินปีละ3ครั้งเนี่ยเสี่ยงต่อเส้นเอ็นขาดนะครับแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดคุณเป็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องผ่าตัดนะหรือไม่งั้นก็ต้องไปนั่งดูว่าตกลงมันเป็นอะไรหรือเปล่า เดอร์โคเวนถ้าใครไม่รู้นะครับมันคือเส้นเอ็นตรงเนี้ยอักเสบนะครับแล้วมันจะเกิดจากการที่คุณใช้มือทำท่านี้นานๆนะคือสับหมูหรืออะไรเงี้ยเป็นเดอร์โคเวนได้นะฮะแล้วก็วิธีทดสอบนะถ้าคนที่เป็นนะทำแบบเนี้ยอยากจะรู้ว่าเป็นไม่เป็นนะเอามือขึ้นมามือหนึ่งนิ้วโป้งเข้าไปกำมือแล้วหักไปด้านนี้หักไปด้านนิ้วก้อยเนี่ยเอียงไปด้านนี้นะครับ หรือถ้าให้หมอจับเนี่ยเขาจะเอามือมาอย่างงี้เอานิ้วโป้งกำแล้วจับหักลงถ้าคนที่เป็นน่ะร้องจากเลยคนไหนไม่เคยร้องมาก่อนในชีวิตเนี่ยมันจะได้ร้องตอนนี้นี่แหละ
หักลงนิดหนึ่งกระโดดได้เลยอะคือแบบถ้าชนกำแพงได้ชนไปแล้วนะครับหรือถ้าช้างเป็น Nergaowen นี่จับมือช้างนี่ช้างทั้งตัวลอยขึ้นไปบนอากาศได้เลยสุดยอดขนาดนั้นเลยนะครับเป็นวิธีแกล้งคนอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดคนที่เส้นเอ็นไม่อักเสบมันทำไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เคยเห็นผมพูดถึง Curcumin ทานต่อเนื่องทุกวันได้ไหมครับได้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทานยาอะไรสักอย่างอยู่เพราะ Curcumin เนี่ยหรือขมิ้นเนี่ยมันมักจะมีผลต่อยาหลายๆตัวที่กินอยู่ในปัจจุบันดังนั้นถ้าเกิดคุณกินยาตัวอื่นอยู่เนี่ยต้องระวังเป็นอย่างยิ่งมันอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับอืมชามือหมอบอกให้ผ่าแล้วผ่าจะหายขาดไหมชามานานแล้วถ้านานแล้วเนี่ยมันก็ควรจะรีบผ่าแล้วเราต้องมาดูว่าโอกาสที่จะหายดีมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลิ้นหัวใจรั่วที่พบเจอในผู้ใหญ่มีการรักษาอย่างไรบ้างก็ถ้าเกิดว่ามันรุนแรงก็ต้องมีการผ่าตัดนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่รุนแรงก็อาจจะใช้ยาที่บรรเทาอาการพวกนี้ก็ได้นะครับต้องลองถามหมอดูว่าของคุณต้องเป็นแบบไหนนะครับขอบคุณคุณหญิงคุณอ้ายทองนะครับที่ส่งของมาให้นะครับเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบกิน Fish Oil ได้หรือเปล่ากินได้ถ้าเกิด LDL คุณไม่สูงนะครับถ้าสูงก็ไม่ควรกินนะครับคนเป็น MG เยอะขึ้นไหมครับไม่ได้เยอะขึ้นครับมันก็เท่าเดิมนะครับอืม แผลคีลอยด์ที่เกิดจากการผ่าตัดเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่ตัวผิวหนังเนี่ยมันโตเจริญเติบโตเร็วเกินกว่าที่มันควรจะเป็นแล้วก็ควบคุมไม่ได้นะก็คือแผลเป็นธรรมดานี่แหละนะแต่ว่าในแต่ละคนก็จะตอบสนองต่อการเกิดการกระตุ้นไม่เท่ากันนะครับส่วนการรักษานั้นต้องสอบถามหมอผิวหนังกับหมอพลาสติกแล้วนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันถ้าอยากจะป้องกันมันก็คือไปหาพวก อ่าคอลลาเจนมันจะเป็นเจลอันหนึ่งอะเป็นแผ่นเจลแปะเนี่ยมาแปะตั้งแต่ตอนแรกที่แผลมันเริ่มเป็นเลยจะได้โอกาสการเป็นคีลอยด์ลดลงนะครับเคยพูดเรื่องการปรับสมดุลด้วย On-Damed ไหมครับอาไม่เคยพูดครับแต่นี่คือวิทยาศาสตร์เทียมครับคุณไม่ต้องทำตามมันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไรนะแต่คุณอยากจะลองดูก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไร ALS เกิดจากพันธุกรรมหรือเปล่าใช่ครับ ลูกสาว10ขวบเคยรอขอชิมกาแฟชิมไปนิดเดียวบอกว่าอร่อยสอบถามว่าเด็กสามารถทานกาแฟได้ตั้งแต่กี่ขวบครับเขาคงอยากเรียนแบบเพื่อนก็ถ้าคุณจะให้เด็กทานตอน10ขวบมันก็ทานได้อยู่แหละก็อย่าทานเยอะแล้วกันถ้าทานก็ทานตอนเช้าไม่งั้นเด็กกลางคืนนอนไม่หลับนะครับนอนไม่หลับก็ไม่สูงนะซื้อตั๋วชั้นประหยัดแต่ไปนั่ง Business เจ้าของมาไล่แต่ไม่เป็นผลต้องตาม Cabin Crew มาขอดูตั๋วเนาะไม่ได้เลยไม่ได้แบบนั้นนะ เคยมีเพราะ Imposter Syndrome ไหมไม่เคยมีครับบางครั้งเสมหะมีเลือดปนเจ็บคอน่าจะเกิดจากอะไรแล้วรักษาอย่างไรก็มีอะไรสักอย่างที่มันอักเสบในช่องคอครับก็รักษาอย่างไรก็ต้องไปตรวจดูว่าคุณเป็นอะไรถ้าเป็น bronchitis จาก viral bronchitis ก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็หายของมันเองนะครับแต่ถ้าเป็น bacterial bronchitis ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะครับเทคนิคในการหัดภาษาอังกฤษยังไงอ่าให้ฟังบ่อยๆไม่ใช่คุยให้ฟังก่อนฟังทุกอย่างที่มันฟังได้เป็นภาษาอังกฤษฟังเรื่อยๆแล้วหัดพูดตามสิ่งที่เขาฟังนะครับ นมเปรี้ยว Betaken ยาคูมีประโยชน์เกี่ยวกับระบบขับถ่ายจริงไหมครับก็มันมีโปรไบโอติกอยู่นั้นก็ช่วยเรื่องการขับถ่ายได้บ้างครับเมื่อวานนอนตื่นแล้วขยับตัวเจ็บจี๊ดที่หน้าอกข้างซ้ายต้องขยับช้าๆหายใจลำบากวันนี้อาการเจ็บหายแล้วรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่สุดเข้าข่ายอะไรก็ไม่ได้เข้าข่ายอะไรครับพวกนี้มันเป็นกล้ามเนื้อด้านในมันเกิดการหดเกร็งตัวขึ้นมาฉับพลันนะครับบางคนก็เป็นจากกรดไหลย้อนได้นะครับบางคนก็มันก็เป็นของมันเองนะครับถ้าหายแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปัสสาวะเจอน้ำตาล1บวกเดิมเป็นเบาหวานตรวจ A1C ได้4%แบบนี้เรียกว่าหายจากเบาหวานเลยไหมทำไมพบชูการ์ในปัสสาวะการทำงานของหัวใจ90ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกหรือไม่มีภาวะโลหิตจางแล้ว A1C ได้4%เปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าหายจากเบาหวานแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีภาวะโลหิตจางแล้ว A1C ได้4%หรือมีเม็ดเลือดแดงแตกแล้ว A1C ได้4%บอกว่าคุณหายจากเบาหวานไม่ได้ครับต้องทดสอบด้วยวิธีอื่นนะครับ แล้วก็ชูการ์1บวกถ้าสมมุติว่า
คุณไม่เป็นเบาหวานหรือหายจากเบาหวานจริงๆแล้วชูการ์1บวกจริงๆนะแปลว่าในขณะนั้นคุณกินน้ำตาลเข้าไปเยอะมากจนกระทั่งมันรั่วออกมานะครับขอบคุณซิลวี่นะครับที่ส่งหัวใจมานะครับอีกแบบหนึ่งก็คือคุณมีโรคท่อของไตมันผิดปกตินะครับเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม renal tubular dysfunction นะครับพวกนี้เนี่ยบางคนมีน้ำตาลรั่วออกมาได้จริงนะฮะแต่ก็จะเจอร่วมกับภาวะอื่นเช่นเลือดเป็นกรดนะครับเป็นกลุ่ม renal tubular acidosis นะครับเลือดเป็นกรดได้มีการเกิดการรั่วของโปรตีนออกมาในปัสสาวะได้นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทำไมกินเผ็ดแล้วสะอึกเพราะว่ามันมีการไปกระตุ้นการไปกระตุ้นที่หลอดอาหารของเราบางคนพอกระตุ้นที่หลอดอาหารเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นเส้นประสาทที่กระบังลมไปด้วยก็จะทำให้มันทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับก็เกิดการสะอึกขึ้นมาได้นะ นอนเร็วนอนดึกก็ตื่นตี4ตี5อยากตื่น6โมงมีวิธีปรับในการตื่นบ้างไหมครับมีครับไปฟังคลิปเรื่องนอนไม่หลับของผมดูนะครับในนั้นก็บอกไว้แล้วว่าต้องทำยังไงนะฮะใส่เสื้อเหมือนผมโดยบังเอิญก็ดีแล้วครับกินนมเปรี้ยวก่อนวันหมดอายุไม่มีอาการถ่ายร่วงมีแค่ปวดหัวเล็กน้อยผะอืดผะอมเลยกินยาฆ่าเชื้อโอ๊ยอันนี้ผิดแล้วไม่ควรทำอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับปวดหัวไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกินไปด้วยนะครับอย่ากินนะเนี่ยแหละถ้าคุณกินแบบนี้เนี่ยแหละมันทำให้คุณดื้อยาในอนาคตนะฮะ ดื่มน้ำไม่ต่ำกว่า2ลิตรต่อวันเข้าเครื่อง InBody เพราะว่าขาดน้ำโซเดียมเครื่อง InBody เนี่ยมันเชื่ออะไรไม่ได้นะครับเออเพราะว่าขาดน้ำโซเดียมต่ำเนี่ยมั่วแล้วนะครับมันเชื่อไม่ได้นะมันมีวิทยาศาสตร์เทียมเยอะแยะไปหมดเช่นไปตรวจภูมิแพ้แฝงอย่างเงี้ยมันเชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างต่อให้มันขึ้นมาตัวแดงก็เชื่อไม่ได้เครื่อง InBody เครื่องอ่ามันมีเครื่อง EIS หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นเครื่องวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าในร่างกายอันนี้ก็เชื่ออะไรไม่ได้นะตรวจมามั่วๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ความรู้เรื่อง NAD+ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับคุณอ่าบุญญภูผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นไปฟังคลิปเหล่านั้นนะครับทำไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะฮะนักร้องวง Blue เป็นบอยแบนด์กลิ่นดังมาก Westlife ดังก็จะพูด Doctor of Fashion อืไม่เคยพูดนะครับผู้ที่ถ่ายไม่สุดคือทำตามคำแนะนำแล้วนั่งถ่ายเวลาเดิมทุกวันทานผักเยอะๆกินน้ำเยอะๆแต่ปัญหาคือฝึกให้ถ่ายตอน7โมงเช้าแล้วมักจะมีปวดอีกครั้งตอนสายๆประมาณ10โมงไม่เป็นไรครับปวดอีกก็ถ่ายอีกครับบางคนมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ อายุ77ปีเป็นไตวายเฉียบพลันอยู่ในช่วงฟอกไตมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างให้ทำข้อแรกให้ทำตามที่หมอเขาแนะนำก่อนนะครับวิธีที่ดูแลตัวเองเนี่ยคือพื้นฐานที่ผมบอกออกกำลังกายทุกวันต้องทำนะครับแล้วอาหารเนี่ยอันเนี้ยต้องทำเองแล้วไปซื้ออาหารสำเร็จรูปมาไม่ได้ให้ทำเองทุกมื้อแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรในนั้นเลยเอาให้มันไม่อร่อยไว้อะนะครับถ้าจะใส่อะไรก็ใส่เผ็ดอย่างเดียวเผ็ดนี่คือพริกสดๆนะครับไม่ใช่พริกที่มาน้ำพริกนะเพราะว่ามันมักจะมีอะไรปนอยู่ในนั้นน้ำพริกไม่ต้องใส่เพราะว่ามันมีโซเดียมเยอะนะครับมีโพแทสเซียมเยอะพวกนี้นะครับ คือจะใส่ได้ก็มีมะนาวแล้วก็พริกสดอย่างเดียวแค่2อย่างเท่านั้นที่จะปรุงได้นอกนั้นไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นไม่ต้องปรุงไม่ต้องเอาเครื่องปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะยี่ห้อไหนคนออะไรไม่ต้องใส่เข้าไปนะห้ามนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีน้ำท่วมปอดได้ง่ายๆนะครับแล้วก็อาหารที่มีโพแทสเซียมสูงต้องเลี่ยงคุณต้องไปหาลิสต์มาเลยว่าอะไรที่มีโพแทสเซียมสูงบ้างต้องรู้ต้องจำให้ได้ทุกอย่างแล้วก็อย่าไปกินมันเสียนะครับ นะออกกำลังกายทุกวันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะครับติดตามการดูแลรักษากับหมอวัคซีนตัวไหนที่มันแนะนำให้ฉีดในช่วงนี้ก็ต้องฉีดให้ครบนะครับแล้วก็ยาเสพติดสารเสพติดต้องไม่ใช้เลยสักอย่างนะครับโปรตีนสามารถกินได้นะต่อให้เป็นไตวายเฉียบพลันก็ตามนะเจาะปอดตรวจชิ้นเนื้อต้องแอดมิดพักฟื้นไหมครับบางอย่างก็ต้องพักบางอย่างไม่ต้องพักนะครับตอนนี้อังกฤษ12องศาก็สบายๆนะฮะ หมอตาแจ้งเป็น eye stroke ถามเราเมื่อวานแล้วครับตอบไปเมื่อวานให้ไปฟังคำตอบเมื่อวานนะครับคุณกิตติพงศ์นะครับผมบอกแล้วว่าเวลาคุณถามอะไรเนี่ยให้รอฟังคำถามตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าผมจะตอบเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วจะไม่ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นคุณกิตติพงศ์ผมตอบคุณไปแล้วนะครับเรื่อง eye stroke เมื่อวานนี้ผมจำคำถามคุณได้เป๊ะเลยนะฮะคุณถามมาแบบนี้เป๊ะๆเลยนะฮะ ฟื้นฟูจิตใจอย่างไรรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับตารางเวลาและกิจกรรมเดิมๆในการทำงานประจำวันพอสิ่งเดิมๆวิ่งเข้ามาใหม่มันก็จิตตกไม่อยากจะทำหงุดหงิดขาดสมาธิเลยนี่แสดงว่าคุณทำงานมากจนเกินไปแล้วคุณลูกช้างคุณต้องให้เวลากับคุณตัวเองบ้างไปทำอย่างอื่นบ้างนะฮะไปพักผ่อนบ้างนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันออกกำลังกายทุกวันทำไมมันยังเป็นอย่างนี้อยู่อีก
แต่คุณไม่ได้พักยาวๆสักครั้งหนึ่งอะต้องลองนะครับคุณไม่ได้เป็นคนบ้างานแบบผมดังนั้นเนี่ยเราจะทำเหมือนกันไม่ได้นะครับ เหน็บชาเกิดจากอะไรป้องกันยังไงส่วนใหญ่เกิดจากการที่มีการกดทับของเส้นประสาทบริเวณนั้นคุณก็ต้องไปหาว่าทำไมคุณกดทับเส้นประสาทบริเวณนั้นได้เช่นบางคนเนี่ยทำไมขาข้างซ้ายมันชาตลอดเวลามันก็เป็นเพราะว่าคุณนั่งไขว่ห้างตลอดเวลาแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทที่ขามันก็เลยเป็นดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเลิกนั่งไขว่ห้างเสียนะถึงจะหายหรือคนที่มีเส้นประสาทที่คอโดนกดทับจากกระดูกคอเสื่อมคุณก็ต้องไปหาหมอแล้วก็ทำกายภาพหรือบางทีต้องผ่าตัดเป็นต้นดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่คุณเป็นคืออะไรนะครับเป็นเบาหวาน อะไรเนี่ยเพชรเสื่อมเพชรเสื่อมอะไรคือเพชรเสื่อมกินยาได้ไหมไม่เข้าใจครับคุณสมิทธชัยนะครับเบาหวานเพชรเสื่อมนี่คือไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนกินยาได้ไหมดังนั้นคุณไปหาหมอเลยครับถ้าหมอเขาให้ทำยังไงก็ทำแบบนั้นนะครับแล้วลองไปถามหมอเขาดูว่าเพชรเสื่อมคืออะไรครับผมว่าผมไม่เข้าใจคำนี้นะครับเคยเรียนพิมพ์ดีดไหมครับผมพิมพ์เองทุกวันน่ะมันก็ไม่ได้ต้องเรียนนะครับ ไทรอยด์มา10ปีค่าคงที่มีอาการใจสั่นปวดหัวไปตรวจมาปกติทุกอย่างวินิจฉัยเป็นอะไรดี panic ใช่ไหมครับก็อาจจะเป็น panic ก็ได้ครับไปฟังคลิป panic ของผมดูว่าอาการมันเหมือนในนั้นไหมถ้าเหมือนก็ใช่ถ้าไม่เหมือนก็ไม่ใช่ครับนะอยู่ดีๆรู้สึกร้อนในตัวขึ้นมาร้อนแบบรู้สึกร้อนไม่ใช่วูบวาบโอเคไม่ต้องทำอะไรครับถ้าร้อนในตัวเฉยๆวูบวาบแล้วก็ไม่มีอาการอื่นๆแล้วมันก็หายไปเองไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับบางคนก็อาจจะเป็นช่วงวัยทองก็ได้นะก็มีแบบนั้นเหมือนกันวูบวาบขึ้นมาหรือบางคนกรดไหลย้อนก็วูบวาบได้เหมือนกันนะครับ อายุ50บบวกต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้างอันนี้ตอบบ่อยมากเลยนะครับวัคซีนโควิดงูสวัสดแพงมากงูสวัสดเนี่ยรอ55นะครับค่อยฉีดก็ได้นะครับวัคซีนป้องกันปอดอักเสบอ่า pneumococcal วัคซีนนะครับต้องฉีดวัคซีนโควิดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับพวกนี้ต้องฉีดแน่ๆอยู่แล้วนะครับอืมแล้วก็ถ้าอายุเกิน65นี่ต้องฉีดวัคซีน RSV ถ้าแนะนำนะครับ ประมาณนั้นกินโปรตีนน่ะมื้อละ30กรัมร่างกายจะไม่ค่อยดูดซึมไม่จริงหรอกครับนะกินได้แต่จะแบ่งกินก็ได้เหมือนกันนะครับ Levocetirizine ถ้าอาการภูมิแพ้ไม่มากทานครึ่งเม็ดใช่ไหมครับทานไปทั้งเม็ดนั่นแหละครับง่ายดีนะไม่ต้องมาแบ่งครึ่งก็ได้นะครับตรวจสุขภาพบริษัทเพิ่งรู้ว่าเป็นโลหิตจางเม็ดเลือดแดงแตกจะเป็นโรคทาลัสซีเมียไหมตอบไม่ได้ครับต้องไปตรวจดูนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับมันก็เป็นโรคอื่นก็ได้เหมือนกันนะซอยเวย์ซอยโปรตีนแทน Whey โปรตีนได้ไหมครับ ได้ครับแต่ว่าคุณสมบัติจะต่างกันนะครับซอยโปรตีนจะคุณสมบัติไม่เท่ากับ Whey โปรตีนซึ่งมันดีกว่านะครับ51ปีประจำเดือนเพิ่งไม่มาไม่กี่วันเพิ่งไม่มาไม่กี่วันโอ้ใช้คำศัพท์ย้อนแย้งมากก่อนแสบตอนฉี่เล็กน้อยแล้วหายตรวจปัสสาวะสีปกติโอเคพบแบคทีเรีย Field ไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อแก้ปวดคืออ่านคำถามงงมากเลยคือเขียนอะไรมาภาษาไม่ใช่ภาษาไทยงงงงสุดๆเลยอันนี้ เอาเป็นว่าหมอเขาให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นนะครับ ถ้าหมอเขาไม่แนะนำก็แปลว่าคุณไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือไปจากที่เขาบอกแล้วกันนะอืมฉี่ปัสสาวะแสบขัดถ้าตรวจออกมาแล้วไม่ได้เจอเม็ดเลือดขาวอะไรในนั้นกินน้ำไปเยอะๆครับเดี๋ยวมันก็หายนะครับแต่ถ้าเริ่มเจอว่าเอ๊ะเรามีเม็ดเลือดขาวออกมาด้วยแปลว่ามันอักเสบแล้วต้องกินยาฆ่าเชื้อนะครับ CPAP จับนับการหยุดหายใจได้ยังไงเหรอครับเป็นไปได้ไหมว่าหยุดหายใจมากกว่าที่เครื่องนับได้เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า CPAP เนี่ยถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆมันจะมีวิธีในการนับการหยุดหายใจนะครับด้วยการเวลาที่เราหยุดหายใจไปสักพักหนึ่งเนี่ยเครื่องมันจะไม่ได้รับการกระตุ้นพอไม่ได้รับการกระตุ้นปุ๊บเครื่องมันก็จะมีการส่งpulse เรียกว่าเป็น air pulse เข้ามานะครับเหมือนลมฟู่ๆๆๆๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าลมมันสามารถเข้าไปได้เนี่ยระบบความดันในระบบความดันในระบบทั้งหมดเนี่ยมันจะตกลงอันเนี้ยจะทำให้เรารู้ว่าคนเนี้ยเป็น Central Apnea หรือเป็นการหยุดหายใจที่เกิดจากสมองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันส่งไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถผ่านทางอุดกั้นไปได้ความดันในระบบก็จะสูงขึ้นอันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็น Obstructive Sleep Apnea ก็จะบอกได้ว่าคุณหยุดหายใจหรือไม่และเป็นการหยุดหายใจประเภทไหนได้ด้วยครับอืมดื่มกาแฟมากทำให้ตากระตุกไหมครับทำได้ครับผมเคยทำคลิปเรื่องตากระตุกไปไม่กี่วันนี่เองคุณลองไปฟังดูครับกาแฟก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คอลลาเจนควรกินก่อนนอนหรือตอนเช้ากินตอนไหนก็ได้ที่คุณชอบนะครับถ้าโดนต่อต่อยแบบ10ๆตัวเลยจะเป็นอะไรไหมครับตายได้ครับถ้าระยะยาวถ้าคุณหายแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยครับโรควิตกกังวลการฝึกสมาธิช่วยไหมครับช่วยได้ครับอืมขอบคุณคุณนุจรีนะครับส่งหัวใจส่งกุหลาบมาให้นะครับคุณชูพูนุชได้ Dolphin มาด้วยเหมือนกันครับแพ้ยาปฏิชีวนะมียาทดแทนไหมครับ
ก็ใช้ยาปฏิชีวนะตัวอื่นครับตรงนี้ก็ต้องถามหมอที่เขารักษาดูนะครับหมอเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับ เล่น Pilates รู้สึกยืดกล้ามเนื้อเกินไหล่ดังกึกๆก็ถ้ามันยืดเกินก็อย่าไปเล่นท่านั้นนะเล่นท่าอื่นนะครับทานยากดภูมิต่างๆนานๆอันตรายไหมครับอันตรายครับแต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องทานครับหมอก็จะแนะนำเองว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับอืมขอบคุณของต่างๆที่ได้มานะคุณอันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันคุณอิ๋งหรืออะไรเนี่ยส่ง Heart Puff มาให้นะครับแล้วก็โรสนะครับขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาได้ Baby Penguin จากคุณยูริด้วยนะ เพิ่งทำ T-CAR Therapy ปวดมากเดินไม่ได้ต้องทำยังไงต้องอย่าไปทำอีกนะครับแล้วก็กินยาแก้ปวดแล้วก็พักผ่อนนะครับถ้ามันอาการรุนแรงมากไปก็ไปหาหมอได้เลยครับนะรอฟังผมคุยเรื่องพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วย TB เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเดี๋ยวรอฟังนะครับอาจจะเอามาปล่อยคลิปเร็วๆนี้นะครับกินยาลดไขมันปวดกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีกำลังใหม่ค่ะก็เปลี่ยนชนิดยาก็ได้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะเพิ่มไขมันดีกินปลานิลได้ไหมครับกินได้ครับแต่มันไม่ได้เพิ่มไขมันดีครับไขมันดีอยากให้มันเพิ่มก็ไปออกกำลังกายนะครับประมาณนั้นเลยนะ มีก้อนใต้คางมาปีกว่าแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่บางทีก้อนก็ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องช่องปากหรือเปล่าอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ครับก็ต้องไปหาหมอเขาตรวจก่อนว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับก้อนนั้นมันเป็นมะเร็งหรือมันเป็นก้อนซิสต์ธรรมดาหรือมันเป็นต่อมน้ำเหลืองนะครับผมก็ไม่สามารถบอกได้จากที่คุณเล่ามานะครับกินยาเกินความจำเป็นแล้วดื้อยาทีหลังกลัวผลข้างเคียงปกติไม่ค่อยป่วยเอ่อให้กินตามที่หมอเขาแนะนำนะครับหมอแนะนำแบบไหนกินตามนั้นนะครับ หมอสามารถคลำเต้านมเพื่อตรวจหาความผิดปกติให้คนไข้ได้หรือเปล่าหรือต้องทำ Mammogram คือการคลำในทางการแพทย์เนี่ยมันความไวมันต่ำมากนะครับมันไม่ค่อยที่จะไวในการตรวจหารอยโรคอะไรได้เท่ากับ Mammogram นะครับดังนั้นปกติเนี่ยจะใช้ Mammogram เป็นหลักก่อนนะครับไซนัสอักเสบจำเป็นต้องผ่าตัดเท่านั้นไหมครับถึงจะหายไม่ครับมันมีไซนัสอักเสบที่ต้องใช้ยานะครับแต่ถ้าเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังแบบนี้อาจจะต้องผ่าตัดนะครับ งั้นก็สอบถามคุณหมอที่เขารักษาดูนะฮะถ้าไม่แน่ใจก็ลองสอบถามหมอหลายๆท่านดูว่าเขาคิดยังไงบ้างกับอาการของคุณนะครับริ่มเลือดไฟล์จากสาเหตุกับคุณหมอหัวใจแล้วยังไม่พบสาเหตุคุณปรึกษาหมออายุรกรรมโรคเลือดเพิ่มเติมไหมครับเพื่อหาสาเหตุว่ามาจากการแข็งตัวของเลือดหรืออื่นๆก็ลองถามดูก็ได้ครับหลายปีก่อนมีซีรีส์ชื่อว่าด็อกเตอร์ที่เราเรื่องชีวิตหมอในโรงพยาบาลถ้าเราพูดคำว่าด็อกเตอร์นั่นแทนคุณหมอรักษาโรคในอเมริกาได้เลยหรือเปล่าครับได้ครับก็เป็นคำเรียกทั่วไปอยู่แล้วปกติคนไข้ก็เรียกผมด็อกเตอร์แทนนี่ปกติอยู่แล้วนะฮะ เขาก็เรียกอย่างนี้แทนกันก็ได้นะฮะอืม CoQ10 มีงานวิจัยมากพอน่าเชื่อถือเกี่ยวกับการทำหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดีขึ้นไหมครับไม่มีครับมีแค่นิดเดียวแล้วก็ไม่ได้น่าเชื่อถือขนาดนั้นด้วยซ้ำไปนะครับถ้าคุณอยากจะกินได้ครับมันไม่ได้มีอันตรายอันตรายข้อเดียวของ CoQ10 เลยนะครับคือมันแพงมากนะครับเมื่อเทียบกับอาหารเสริมอย่างอื่นมันแพงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความรวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยกิ๊กก๊อกกินเม็ดละพันยังกินมาแล้วเลยเม็ดละ50,000ยังกินมาแล้วเลยกินมันไอ้นี่เม็ดละเท่าไรกันโอ้โฮ10 บาทเด็กๆกินเลยนะตามสบายนะคุณฟ้องถามว่าทานฮอร์โมนทดแทนอยู่เนื่องจากตัดมดลูกวัดรังไข่ไปแล้วสามารถเปลี่ยนเป็นแบบแผ่นแปะทดแทนได้ไหมครับได้ครับแล้วจริงๆผมแนะนำแบบแผ่นแปะมากกว่าเสียด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าฮอร์โมนทดแทนถ้าเป็นแบบกินเนี่ยมันจะต้องผ่านตับแล้วไอ้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดริ่มเลือดในร่างกายผลข้างเคียงจะเยอะกว่าแบบแผ่นแปะเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เห็นหมอ GP Anti-Aging แต่ละคนยกแต่เรื่อง Pseudoscience ทั้งนั้น Appraise งานวิจัยอะไรก็ไม่เป็นเลยก็ว่างั้นเหมือนกันนะครับเอ่อวิธีจัดการความเครียดระหว่างวันทีเวลามีอาการจะใจเต้นเร็วเหงื่อออกมีความกลัวจัดการยังไงดีฝึกการหายใจก่อนเลยตอนที่คุณมีอาการอย่างนั้นเนี่ยให้หายใจเข้านับ1-4 1 2 3 4แล้วกลั้น7วิ1 2 3 4 5 6 7หายใจออก8วิ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยนับในหัวด้วย1 2 3 4กลั้นทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะครับโภชนาการสำหรับลดน้ำหนัก
ปัจจุบัน95 20อายุ28ออกกำลังกายคาร์ดิโอ45นาที3ครั้งต่ออาทิตย์เน้นกินนมเสริมโปรตีนลดทอดมันเค็มอยู่ไม่ต้องเน้นในการกินครับต้องเน้นในการหยุดกินนะอะไรที่มันเป็นขนมเนี่ยต้องหยุดหมดทุกอย่างขนมน้ำผลไม้น้ำอัดลมคุณหยุดให้หมดทุกอย่างก่อนเลยอันดับแรกนะครับแล้วกินเนี่ยนะครับถ้าคุณจะกินก็ลองเป็นพวกโปรตีนที่ขนาดสูงกับไขมันดีก็เพียงพอแล้วนะครับอย่างอื่นก็อย่าไปกินมันเยอะแล้วกันนะฮะคาร์โบไฮเดรตถ้าเป็นไปได้กินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างเดียวคาร์โบไฮเดรตเชิงเดียวก็ไม่ต้องกินข้าวกินได้นะครับแต่ไอ้ที่ไม่ควรกินคือพวกขนมขบเคี้ยวทั้งหลายแหละนะครับขอบคุณคุณฟ้งนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเป็นเมมเบอร์ของเรามานานเลยทีเดียวเอาลูกโป่งไปถือเยอะๆนะฮะทานพรีทาวอยู่ไซลอสตาซอลนี่พรีทาวนะฮะ วันละครั้งมา3อาทิตย์เวียนหัวอ่อนเพลียทุกวันเลยมันเป็นผลข้างเคียงของมันนะครับทำให้ไม่สบายตัวคุณทานยาต่อหรือเปล่าหรือมีทานยาตัวอื่นหลอดเลือดแดงอุดตันเอ่ยาตัวอื่นต้องลองไปปรึกษาคุณหมอที่เขารักษาดูครับมันก็มีเหมือนกันแหละแต่ว่าจะได้ผลขนาดตัวนี้มากน้อยแค่ไหนก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับสายตาข้างซ้ายสั้น50ขวา150ถ้าไม่ได้ใส่แว่นสายตาจะมีโอกาสสั้นมากขึ้นไหมมันถ้าคุณเพ่งบ่อยๆก็มีโอกาสครับที่มันจะสั้นได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานที่ต้องเพ่งใช้สายตาเยอะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฉีดวัคซีนโควิดมา4เข็มโอเคในอนาคตต้องฉีดอีกไหมครับปกติตอนนี้ก็แนะนำให้ฉีดปีละเข็มครับถุงน้ำในปอดเกิดจากอะไรมีวิธีรักษายังไงไม่มีคนทราบสาเหตุว่าถุงน้ำในปอดเกิดจากอะไรครับวิธีในการรักษาขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นโรคอะไรถ้ามันมีอยู่แค่อันเดียวเนี่ยแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องยุ่งกับมันนะแต่บางทีมันเกิดจากการติดเชื้ออันนั้นก็ต้องไปแก้ไขการติดเชื้อบางทีถุงมันเป็นแบบโรคที่เป็นจากพันธุกรรมเช่นแรมอย่างเงี้ย ก็จะมียาเฉพาะเช่นยาไซรอลิมาซึ่งผมเคยพูดเรื่องแรมไปแล้วก็ทำให้เป็นซีสต์ถุงน้ำในปอดนะครับหรือเป็นโรค PLCH Pulmonary Langerhans Cell Histiocytosis พวกนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องงดสูบบุหรี่หรือว่าใช้ยาเคมีบำบัดบางตัวดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าไอซีสต์ถุงน้ำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็สาเหตุที่มันเป็นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยสักครั้งวิธีในการดูแลก็จะแตกต่างกันไปต้องไปถามหมอโรคปอดที่ดูแลคุณอยู่นะครับ เบาหวานหมอสั่งให้กินยาแต่เวลากินแล้วน้ำตาลต่ำมากสาเหตุเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ายามันอาจจะเยอะเกินไปครับอาจจะต้องปรับยานะครับ ANA ผลออกมา1/160เกิน normal range บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าอาจจะมีภูมิต่อต้านตัวเองอะไรสักอย่างในร่างกายแต่ตอบมากกว่านี้ไม่ได้ครับต้องไปตอบไปให้หมอที่เขาตรวจเพิ่มนะครับ พอทราบ Optometry ที่อเมริกาไหมได้ยินว่าไทยนำหลักสูตรอเมริกามาใช้คือผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปรู้จักว่าเขาเรียนกันยังไงอะครับ Optometrist แต่ว่าเขาเป็นคนที่คุณจะต้องไปเจอเวลาที่คุณไปซื้อแว่นไปใส่ไปตัดแว่นนี่ก็จะเจอ Optometrist ก่อนเลยเป็นคนวัดสายตาวัดอะไรพวกเนี้ยนะครับที่อเมริกาเนี่ยคุณไม่สามารถซื้อ Contact Lens ได้ถ้าไม่มีใบสั่งแพทย์นะแว่นคุณก็ซื้อไม่ได้นะครับคุณต้องไปตรวจกับหมอมาก่อนนะครับถึงจะมีใบสั่งแพทย์ได้นะไม่งั้นเนี่ยซื้อไม่ได้ด้วยนะได้อย่างเดียวแว่นกันแดดนะ ขอบคุณ Friendship Necklace ที่ส่งมาด้วยนะครับคุณชมพูนุชนะครับคุณเหมยลี่ส่งคาร์ดมีมาให้ขอบคุณนะครับดริปวิตามินมีอันตรายไหมครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับสามารถทำได้แต่บางคนมันก็มีเหมือนกันนะฮะกรดในกระเพาะเยอะมีผลทำให้ท้องเสียได้ไหมพอดีท้องร้อนในปีร้อนท้องที่ลิ้นปี่แล้วลมในท้องเยอะท้องเสียก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันกรดไหลย้อนกินกาแฟ Decaf ได้หรือเปล่า Decaf เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่มีกาเฟอีนนะมันแปลว่ามีกาเฟอีนน้อย ถ้าเกิดคุณกินแล้วคุณมีอาการขึ้นมาก็แปลว่ากินไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณกินแล้วโอเคก็สามารถกินต่อได้นะครับลูกเรียนตามเวลาที่อเมริกาต้องนอนดึกมากๆทำให้น้องไม่สูงไหมครับถูกต้องครับแต่ต้องนอนให้พอถ้านอนดึกมากแต่นอนพอมันก็สูงครับแต่ถ้านอนดึกมากแล้วนอนไม่พอก็ไม่สูงนะครับฮาชิโมโตะรักษาหายไหมหรือต้องทานยาตลอดไปต้องทานยาตลอดไปครับวันละหนังสือเห็นว่าผมเขียนหนังสือถ้าใครยังไม่รู้ผมเขียนหนังสือแล้วครับออกมาเป็นเล่มแรกในชีวิตชื่อว่า Health Talk with Dr. Tanny นะครับคือคุยเรื่องสุขภาพกับผมนั่นเองนะฮะผมก็จะมีการเล่าถึงชีวิตตัวเองว่าต้องผ่านอะไรมาบ้างตั้งแต่ตอนที่อยู่ประเทศไทยจนกระทั่งสามารถมาที่อเมริกาได้นะครับชีวิตผมมันก็ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นผมก็ต้องพยายามเหมือนคนทั่วไปนี่แหละนะฮะเพียงแต่ว่าอยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนว่าเวลาที่เราเจออุปสรรคเนี่ยเราจะผ่านมันไปได้อย่างไรนะครับถ้าเราท้อมันก็ต้องท้อได้นะครับแต่ว่าเราท้อเราต้องลุกมาให้ได้ถ้าเราเครียดเรากดดันมันจะผ่านไปได้ยังไงนะครับก็มีอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มีวิธีในการดูแลตัวเองในหลายๆอย่างนะครับยาลดไขมันจะเลิกกินเมื่อวัดไขมันได้เท่าไรไม่มีคำว่าได้เท่าไรครับมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของไขมันของคุณเนี่ยที่อยากจะลดมันคือเท่าไรต่างหากซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับให้ไปฟังคลิปเรื่องสอนอ่านผลไขมันนะครับในนั้นบอกไว้แล้วว่าคนไหนจะต้องลดไขมันให้ได้เท่าไรเพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วสมมุติเป้าของคุณเนี่ยคือ LDL ได้100แล้วคุณได้100เป๊ะเราจะไม่หยุดยา แต่ถ้าเกิดคุณออกมาได้40อย่างเงี้ยเฮ้ยมันต่ำมากแล้วนะงั้นแปลว่าเราเริ่มลดยาลดมามันจะได้40อยู่เหมือนเดิมเลยอย่างงั้นลองหยุดยาดูแล้วไปตรวจซ้ำถ้าตรวจซ้ำอะมันยังต่ำกว่า100อยู่โอเคคุณไม่ต้องกินแล้วแต่ถ้าเกิดว่าหยุดไปปุ๊บโอ้โฮขึ้นมา150เลยอย่างงี้คุณต้องกลับไปกินยาใหม่นะครับขอบคุณไดโนเสาร์จากคุณซิลวีด้วยนะครับแล้วก็คุณโนน็อตได้กุหลาบมานะ ผมกินคอลลาเจนไหมครับไม่ได้กินครับเคยเป็นฝีในตับรักษาหายแล้วแต่ panic ว่าไม่หายขาดควรไปสแกนอะไรมั้งไม่ต้องสแกนอะไรเพิ่มครับถ้า panic ไปหาจิตแพทย์ก่อนเลยครับมันจะได้เลิก panic นะครับช่วงนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรบ่อยไม่ได้มีตัวไหนที่บ่อยเป็นพิเศษครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ที่ใช้คือ English Oak and Hazelnut นะครับอืมที่ใช้ CPAP นี่ตอบไปแล้วเหมือนกัน ถ้าทาน Plant Based Protein ถ่ายอุจจาระมีกลิ่นเปรี้ยวไม่มีท้องเสียแบบนี้ผิดปกติไหมไม่ได้ผิดปกติไม่ต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมนะครับขอบคุณ Amphy นะครับที่ส่งสนับสนุนมาให้เราเอาลูกโป่งให้ Amphy ถือนะครับทาน Lecithin บำรุงสมองดีมากไหมธรรมดาครับไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไรนะครับถ้าแพ้ถั่วสามารถทาน Lecithin จากอย่างอื่นได้ไหมครับจากไข่ได้ครับแม่ได้ยินเสียงในหูตลอดไปหาหมอมากี่ทีก็ไม่หายมีอะไรแนะนำไหมครับบางทีก็ไม่มีทางหายนะครับเช่น Tinnitus ผมเคยพูดไปแล้วเสียงวิ้งในหูในบางคนถ้ามันเป็นนานๆไม่มีทางหายคุณก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะยอมรับไม่ได้ว่ามันจะต้องหายมันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้แต่คุณก็ต้องอยู่กับมันให้ได้มันเป็นความจริงที่โหดร้ายแต่ว่าความจริงก็คือความจริงนะครับงั้นวิธีในการแก้ก็คือไปหาหูฟังมาแล้วก็เปิดพวกเสียงแบ็กกราวนด์ White Noise ต่างๆให้คุณแม่เสียมันก็จะได้ลดเสียงที่วิ้งอยู่ในหูได้นะครับ หรือถ้าเกิดตอนนอนไม่อยากเอาอะไรใส่ไว้ในหูก็เอาไอ้เนี่ยลำโพงมาเปิดเสียง White Noise เช่นเสียงคลื่นเสียงน้ำตกเสียงอะไรเงี้ยเบาๆไว้เป็นแบ็กกราวนด์ก็จะลดภาวะความน่ารำคาญจากเสียงพวกนั้นได้นะกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างตายไป30%อันนี้ผมตอบไปเมื่อวานแล้วนี่คุณเจผมจำคำถามคุณได้นะนั้นผมตอบไปเมื่อวานแล้วคุณย้อนกลับไปฟังเลยครับเมื่อวานนี้นะครับเราตอบไปแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยๆวิธีรักษามีครับคุณถามคุณหมอที่คุณรักษาเลยนะยา ACE inhibitor ยา Beta blocker ยา diuretics พวกเนี้ยจะต้องใช้แน่ๆอยู่แล้วนะครับวิธีรักษาที่อเมริกาแล้วกลับมาที่ไทยเขามีบิลเรียกเก็บมาย้อนหลังพยายามติดต่อโรงพยาบาลแล้วติดต่อไม่ได้เราต้องว่ายังไงต้องทำยังไงบ้าง โดยปกติมันต้องติดต่อได้อะครับคือต้องติดต่อไปที่แผนกการเงินของโรงพยาบาลนั้นตรงๆเลยนะครับแล้วถึงจะติดต่อได้แต่ถ้าเกิดติดต่อแล้วเขาไม่ติดต่อกลับไม่อะไรทั้งสิ้นเลยไม่อะไรมาเลยอย่างเงี้ยก็ต้องติดต่อไปที่บริษัทประกันของคุณนะครับว่าเฮ้ยคุณได้บิลอย่างงี้มาแล้วเขาไม่ติดต่อเลยแต่ถ้าเกิดคุณติดต่อทั้ง2ทางแล้วไม่มีใครติดต่ออะไรกลับมาเลยไม่ต้องสนใจไม่ต้องจ่ายครับปล่อยมันไปเลยนะเพิ่งทำบอลลูนมาหัวใจประมาณอีกกี่วันถึงเริ่มออกกำลังกายออกกันได้เลยครับไม่ต้องรอนะครับ ทำไมไปซื้อยามาแม่เภสัชจ่ายยาแก้แพ้ให้ยาลดน้ำมูกมันคนละตัวไหมครับคนละตัวครับถ้าเป็นหวัดมันจะต้องได้ยาแก้แพ้ที่เป็น first generation antihistamine ที่กินแล้วต้องง่วงเท่านั้นถ้ากินแล้วไม่ง่วงก็ไม่สามารถลดน้ำมูกจากหวัดได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นน้ำมูกไหลจากภูมิแพ้คุณก็ได้ยาตัวไหนก็ได้เหมือนกันที่มันจะสามารถลดภูมิแพ้ของคุณได้นะครับทำไมถึงอ่านจำชื่อโรคยาวๆหรือสาเหตุได้ยาวๆก็อ่านบ่อยๆสิครับมันก็จะจำได้ไปเองอยากทราบว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาไหมครับมีครับ หาซื้อหนังสือของผมได้จากไหนร้าน C1 นะครับร้าน 9in อ่าอยู่ใน App Store ต่างๆนะครับเช่นทาง Lazada Shopee พวกนี้ก็มีนะครับ MEP ก็มีอีบุ๊กด้วยนะครับขอบคุณคุณเจนะครับที่สนับสนุนมานะฮะแล้วเราตอบของคุณไปแล้วนะเมื่อวานนี้นะฮะถ้าเลิกใช้ครีเอทินจะมีผลอย่างไรบ้างก็ตอนแรกคุณได้ผลอะไรจากครีเอทินบ้างล่ะ
ถ้าคุณได้ไอ้ผลเหล่านั้นก็จะหายครับแต่ถ้าเกิดคุณกินมาตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ได้ผลอะไรเลยมันก็ไม่มีอะไรหายไปครับเพราะว่ามันจะมีคนจำนวนประมาณ20-30%ซึ่งไม่ตอบสนองต่อ Creatine เลยตั้งแต่แรกนะครับฝันทุกวันเลยทำยังไงไม่ให้นอนฝันคิดเยอะอะถ้าคิดเยอะมันก็จะฝันเยอะสิ่งที่คุณต้องทำนะคืออย่ากินข้าวให้อิ่มมื้อเย็นถ้าคุณกินข้าวอิ่มก็จะฝันเยอะในตอนมื้อเย็นของเผ็ดของรสจัดมื้อเย็นก็อย่าไปกินเสียนะครับแล้วคุณต้องมีการออกกำลังกายเบาๆก่อนนอนมีการทำสมาธิก่อนนอนถ้าทำสมาธิ15-20นาทีไปเลยให้มันสมองนิ่งไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันก็จะทำให้นอนแล้วไม่ค่อยฝันเท่าไรนะครับฝันก็จะลดลงลดความโหดร้ายของฝันลงนะครับ แม่96วันนี้อ่าเมื่ออนเมื่อตอนเช้ามั้งแม่ขอกินกาแฟเป็นกาแฟ 3 in 1โอเค Rich Latte กินแล้ว1ซองพอตอนบ่าย2แม่ขอกินกาแฟอีกมีอันตรายหรือเปล่าไม่ได้มีอะไรหรอกครับถ้าแม่นอนหลับก็ให้แม่กินไปเถอะครับแต่ถ้าเกิดว่าแม่นอนไม่หลับด้วยอยากกินตอนบ่าย2มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับหนังสือผมชื่อว่าอะไรหนังสือชื่อว่า Health Talk กับดร Tanny ครับเดี๋ยวลองหารูปให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงอืมพิมพ์ก่อน อืมนี่มันคือเอ่อหน้าตาแบบนี้นะฮะถ้าใครไม่เคยเห็นก็ลองไปหาดูนะครับเล่มสีฟ้าๆถ้าคนใส่ CPAP แล้วยังไม่หลับแต่กั้นหายใจเองเครื่องจะ detect สัญญาณได้แตกต่างจากโรคหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่าไม่ครับมันก็ detect ได้เหมือนกันนะครับว่าคุณหยุดหายใจอยู่ตอนนี้นะครับวิธีชะลอแก่ที่ดีที่สุดออกกำลังกายครับออกกำลังกายนอนให้พออย่าเครียดไปหาธรรมชาติบ้างกินอาหารให้สมดุลไม่ใช้สิ่งเสพติดนะครับคุยกับคนที่ควรคุยคบกับคนที่ควรคบนี่คือสิ่งพื้นฐานซึ่งทำให้คุณชะลอวัยได้ดีที่สุดนะครับยาลดไขมันซื้อมาทานอันตรายไหมครับอันตรายครับติดโควิดกำลังรักษาไฮโปไทรอยด์ทำให้อาการแย่กว่าเดิมไหมครับไม่ครับได้หนังสือผมไปแล้วก็ดีด้วยครับก็ลองอ่านดูแล้วกันนะฮะอ่านแล้วได้ความยังไงก็เล่าให้ผมฟังบ้างนะฮะขอบคุณคุณใหม่นะครับที่สนับสนุนมาเอาลูกโป่งไปถือเล่นนะฮะ ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวต่ำกว่าปกติควรทำอย่างไรไม่ต้องทำอะไรครับดีแล้วนะครับถามอายุผมได้ไหมคนเขารู้กันทั้งประเทศแล้วมั้งผมอายุ42อะแม่แม่อายุ77เป็นไตระยะ3กินแคลเซียมวิตามินซีบีโปรไบโอติกได้ไหมครับได้ครับขอบคุณคุณจิราวัฒน์นะครับที่ส่งกุหลาบมาให้นะครับ Propranolol 10มิลลิกรัม Essential Tremor เพิ่ม risk of DM type 2เหมือน Propranolol 80มิลลิกรัม for hypertension ไหมครับมันก็เพิ่มอะแต่มันนิดเดียวคือผมไม่ได้รู้สึกว่า Propa คือผมไม่คิดว่า Beta Blocker ในการเพิ่ม risk ของ diabetes เนี่ยมันจะ significant ขนาดนั้นนะผมไม่ได้สนใจบางคนบอกไอ้ statin ก็เพิ่ม risk ไอ้นี่ก็เพิ่ม risk คือเดี๋ยวก่อนเราไม่ได้ดูที่ risk ที่เพิ่มเราดูที่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้รักษามันน่ะนะถ้าเราไม่กินยาพวกนี้ก็รักษาไม่หายแล้วคุณจะเอาอะไรกินน่ะนะ ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยให้สนใจไอ้เรื่องที่มันทำให้เกิดปัญหาพวกนั้นขึ้นมาหรอกถ้าเป็นผมก็จะจ่ายเหมือนเดิมนั่นแหละ Propranolol นะต่อให้แบบเฮ้ยนี่มันทำให้เกิดเบาหวานได้ก็แล้วไงอะมันโอกาสเกิดน้อยมากแล้วก็ต่อให้เกิดนะมันก็มีวิธีในการแก้ไขอยู่ดีนะครับเราก็ควรจะให้ไปนะครับโอเมกา3ควรทานกี่มิลลิกรัมไตรกลีเซอไรด์สูงมีคนแนะนำให้ทานช่วยได้ไหมครับ ก็ควรจะได้ตัวโอเมกา3ทั้งหมดวันละ2กรัมเป็นอย่างน้อยนะครับถึงสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ได้แต่บางคนก็ต้องกินสูงกว่านั้นถึง4-5กรัมถึงจะสามารถลดได้คุณก็ลองกินแล้วไปเจาะซ้ำดูแล้วกันว่ามันลดหรือเปล่านะครับซีแพมหักบ้านหลังคารั่วน้ำหยดใส่พังไหมครับถ้าหยดเฉยๆไม่พังครับแต่ถ้าเทลงมาเหมือนน้ำท่วมอะพังแน่ๆนะครับนัดไปตรวจการนอนหลับหมอจะให้กินยานอนหลับด้วยแม่มาสงสัยทีหลังว่าถ้าใช้ยามันจะไม่เหมือนกับตอนปกติไหมครับตอนตรวจห้ามมีญาติอยู่ด้วยเลยแม่อมันก็กินได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะบางคนนอนมันไม่หลับอย่างเงี้ย
มันก็จะมีความแตกต่างจากการนอนหลับปกตินิดหนึ่งนะครับแต่ว่าการทานยานอนหลับเนี่ยมันจะทำให้โรคที่หยุดหายใจในขณะหลับเนี่ยออกมาชัดขึ้นนะครับก็ทำให้เราตรวจเจอเพราะบางคนเนี่ยถ้านอนหลับไม่ลึกพอบางคนหรือไม่มีช่วงนอนหลับที่มันปกติหรือลึกบางอย่างเนี่ยหรือมันไม่หลับเลยเนี่ยมันก็จะตรวจไม่เจอนะครับการให้ยานอนหลับก็จะทำให้มันตรวจเจอง่ายขึ้นกว่าปกติด้วยส่วนหนึ่งนะฮะออกกำลังกายดีจริงนะนี่แหละดีแล้วนะฮะ ทำไมฉีดวัคซีนถึงนิยมที่หัวไหล่ครับแล้วฉีดที่สะโพกได้จะเท่ากันไหมก็ถ้าได้ครับแต่คือมันไม่มีใครอยากจะเปิดตูดให้คนดูอะเนาะคือเปิดไหล่อะใช่ไหมไปลามอย่างที่เนี่ยฉีดให้ร้านขายยาก็เปิดไหล่ให้คนดูได้ใช่ไหมเขาเดินผ่านมาเขาเห็นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณแบบฉีดสะโพกเนี่ยเปิดตูดมาแล้วแบบคนเดินผ่านมาเฮ้ยอะไรเนี่ยใช่ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ไหมหรือต่อให้คุณอยากจะโชว์ตูดของคุณเนี่ยมันไม่มีใครอยากดูอะใช่ไหม หรือไม่งั้นก็ต้องแบบปิดห้องก็ต้องหาคนมาอยู่ด้วยอย่างน้อยก็2-3คนอยู่ดีเพราะว่าไม่งั้นมันแบบเดี๋ยวมัน sexual harassment ไปเฮ้ยขอดูตูดหน่อยสิว่าอะไรงี้มันก็ไม่ได้นะถูกเปล่านั้นมันไม่มีใครอยากจะฉีดตูดกันนะครับก็ต้องฉีดที่ไหล่กันเป็นธรรมดานะครับหมอจริงไลฟ์ใส่เสื้อยืดหมอปลอมใส่เสื้อกาวพร้อมห้อยหูฟังนั่นน่ะสินะวิธีแนวทางรักษามะเร็งต่างกับที่ไทยไหมครับไม่ต่างครับแต่มีโอกาสที่จะเข้าหายาที่มันดีๆได้เยอะกว่านะครับอืม กินยาสลายริ่มเลือดจากโรคหัวใจไม่สามารถกินคู่กับน้ำมันปลาได้เหรอครับถูกต้องครับอย่ากินเด็ดขาดนะครับวัคซีนไข้เลือดออกจำเป็นต้องไปฉีดไหมครับถ้าผมอยู่ประเทศไทยผมก็ฉีดครับเพราะว่าไข้เลือดออกประเทศไทยมันเยอะนะครับถ้า ACL ขาด total แล้วไม่ผ่าตัดจะสามารถกลับมาวิ่งได้ไหมครับไม่ได้ครับมันจะวิ่งไม่เหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้อะไรออกกำลังกายแบบไหนช่วยลดเซลลูไลท์ต้นแขนต้นขาแบบไหนก็ได้ครับที่เผาผลาญแคลอรีเยอะๆนะครับเพราะว่าเซลลูไลท์เนี่ยมันลดยากมากๆถ้าเผาผลาญแคลอรีแบบปกติเนี่ยมันจะไม่ค่อยลดเท่าไรนะครับ อืมเดี๋ยววันนี้เราได้ไปก่อนเวลาเพราะว่าเราตอบคำถามหมดทั้ง2ทางอย่างรวดเร็วนะครับเราปล่อยแสงให้ก่อนดีกว่าเผื่อจะเดี๋ยวจะหายตัวนะครับนี่วิตามินบำรุงสมองเมื่อกี้พูดไปแล้วครับมันไม่มีอะไรที่บำรุงสมองคุณได้แน่นอนนะครับต้องกลับไปย้อนฟังดูนะครับตอบไปแล้วว่าอะไรที่พอจะมีโอกาสได้บ้างนะครับแต่ว่ามันไม่เสมอไปนะคืนนี้มีดาวเสาร์เคียงเดือนด้วยก็ดูด้วยตาเปล่าถ้าสายตาดีก็อาจจะเห็นเนาะ Whey Protein กินเท่าไรถึงจะปลอดภัยกินเท่าที่ปกติเขาแนะนำกันก็พอ1-2กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องไปกินเยอะกินเยอะก็แพงเปล่าๆนะครับนั่นแหละโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับไหนๆจะได้เลิกเร็วเราตอบคำถามเสร็จเร็ววันหนึ่งบ้างก็ดีเหมือนกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้พักเร็วๆนะครับที่เหลือก็ลองไปฟังย้อนหลังดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็สามารถตอบคำถามได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าวันนี้ก็เท่านี้ก่อนดีกว่าตอบอีกสัก1-2อันที่ถัดมานะครับหมอไทยได้ทุนไปเรียน USA แล้วหนีทุนเยอะไหมครับไม่มีครับทุนมาเรียน USA มันหาได้ยากอยู่แล้วหนีทุนก็ไม่มีนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็พบกันใหม่เลิกเร็วบ้างวันหนึ่งก็ดีนะครับโอเคสวัสดีนะครับ